สวัสดีครับตอนนี้เป็นไงกันบ้างผมก็เห็นข่าวของคุณอ๋อมเนาะก็เลยทำคลิปเมื่อคืนนี้นะครับอ่าจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าข่าวนี้เนี่ยมันไม่ได้มีการเฉลยเนาะเนื่องจากที่ผมย้อนไปดูมันก็มีข้อมูลจากแหล่งข่าวหลายๆแหล่งนะครับบางแหล่งก็บอกว่าเป็นมะเร็งใกล้บริเวณหัวใจบางแหล่งก็บอกว่าเป็นมะเร็งของหัวใจเองนะครับแต่เนื่องจากมันไม่ได้มีการออกมาบอกชัดเจนว่าตกลงแล้วมันเป็นตรงไหนกันแน่ ผมก็เลยถือโอกาสในการเล่าเรื่องของมะเร็งหัวใจให้ฟังเลยแล้วกันนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีมะเร็งบริเวณนั้นอีกเยอะแยะไปหมดเนื่องจากว่าสิ่งที่อยู่แถวนั้นมันไม่ได้มีแค่หัวใจเนาะมันมีเส้นเลือดใหญ่มีต่อมไทมัสมีปอดมีมะเร็งขั้วปอดต่างๆได้นะครับแต่ถ้าเกิดในคนอายุน้อยเนี่ยแล้วก็เป็นบริเวณนั้นโดยเฉพาะมะเร็งที่ไม่ตอบสนองต่อการรักษานะก็น่าจะเป็นมะเร็งหัวใจนี่แหละนะครับ มันมีมะเร็งไทมัสอีกอย่างหนึ่งซึ่งอยู่บริเวณนั้นแต่ว่าการที่เป็นมะเร็งที่ต่อมไทมัสเนี่ยมันมีหลายชนิดไม่ได้เป็นแค่มะเร็งของไทมัสได้อย่างเดียวนะอืมมะเร็งต่อมไทมัสเนี่ยยังพอที่จะมีโอกาสทำอะไรกับมันได้บ้างนะครับแต่ก็แน่นอนว่าบางครั้งก็ไม่ได้ตอบสนองต่อการรักษาเหมือนกันซึ่งตรงนี้คงจะต้องรอดูเขาเฉลยเนาะว่ามันเป็นยังไงแต่ถ้าเกิดว่ามีการบอกว่าเฮ้ยอันนี้เป็นของต่อมไทมัสเดี๋ยวตอนนั้นเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วจริงๆเรื่องของต่อมไทมัสผมก็เคยเล่าไปให้ทุกคนฟังแล้วนี่ครับว่าเอ๊ะมันเป็นอะไรได้บ้างนะครับหน้าที่การทำงานของมันเป็นยังไงนะอืมก็สวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับวันนี้เราก็ลองคุยกันถึงเรื่องของหัวใจดูถ้ามีโรคหัวใจอะไรก็ลองถามกันมานะแต่จริงๆที่อยากจะเล่าก็คือเรื่องของมะเร็งหัวใจเนาะเพราะว่าเห็นว่ามันมีข่าวคุณอ๋อมใช่ไหมที่เสียชีวิตไปแล้วก็ในข่าวเนี่ยมันมีการบอกว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับมะเร็งที่หัวใจนะครับซึ่งจะเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าแล้วถ้าเป็นชนิดไหนเนี่ยผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกันนะก็ต้องรอไปดูที่ว่าข่าวเขาจะมีการออกมาให้ความเห็นตรงนี้ไหมนะครับ อืมมะเร็งหัวใจมันเจอได้ยากนะเหตุผลเพราะว่ามันเป็นอวัยวะที่มีการเคลื่อนไหวตลอดเวลาแล้วก็มีเลือดเนี่ยไหลผ่านด้วยความเร็วตลอดเวลานะครับมันก็เลยมีการเกิดมะเร็งได้ลำบากยากหน่อยนะครับก็เหมือนกับว่าถ้าเรามีแม่น้ำสายหนึ่งที่มันเชี่ยวๆเนี่ยอยู่ๆมันจะมีเกาะกลางแม่น้ำขึ้นมาได้โดยที่ไม่มีอะไรตรงนั้นมาก่อนมันก็เป็นไปได้ยากมากเหมือนกันนะครับหรือว่าการที่มีใครจะมาตรงบริเวณนั้นมันไม่ได้มาง่ายๆเพราะมันก็โดนน้ำพัดไปเลยเหมือนตอนน้ำท่วมนะ ก็โดนพัดไปนะครับอันเนี้ยถึงเป็นการบอกว่าการที่คนเรามีอะไรก็แล้วแต่ในร่างกายที่ทำให้มีการไหลเวียนเลือดที่มันเร็วนะครับเช่นการออกกำลังกายเนี่ยก็จะเป็นการลดโอกาสการเกิดมะเร็งได้แต่ฟังให้ดีนะครับลดโอกาสการเกิดมะเร็งไม่ได้แปลว่ามะเร็งมันจะไม่เกิดนะครับดังนั้นเนี่ยเราไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไมบางคนออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเช่นคุณอ๋อมเนี่ยเขามีการไปวิ่งออกกำลังกายอยู่เรื่อยๆ แล้วทำไมเป็นมะเร็งได้อันนี้ก็ไม่ได้แปลกใจเพราะว่ามะเร็งเนี่ยมันไม่ได้เป็นเพราะปัจจัยใดปัจจัยหนึ่งเท่านั้นนะมันต้องมีทางพันธุกรรมการใช้ชีวิตสิ่งแวดล้อมต่างๆนะที่มันจะทำให้รวมตัวกันแล้วก็เกิดเป็นมะเร็งขึ้นมาก้อนหนึ่งนะแล้วบางคนก็ถามว่าเอ๊ะแล้วมะเร็งพวกนี้เนี่ยเวลาที่เป็นขึ้นมาแล้วทำไมมันถึงให้ยาแล้วมันถึงดื้อยาก็บอกง่ายๆเลยครับมะเร็งมันพัฒนาตัวมันเองได้ก็เหมือนพวกเรานี่แหละนะ ถ้าพวกเราเนี่ยแต่ก่อนทำอะไรไม่ได้แล้วก็เรียนรู้ไปสักพักหนึ่งอยู่ๆมันก็ทำได้ขึ้นมาเฉยๆเลยก็มีใช่ไหมครับถ้าในทางที่ดีก็ยกตัวอย่างเช่นถ้าสมัยก่อนเราทำข้อสอบไม่ได้เราเรียนรู้แป๊บหนึ่งเราเก่งขึ้นมาเราก็ทำข้อสอบได้ข้อสอบเก่ามันก็ไม่สามารถทำอะไรเราได้แล้วหรือถ้าในทางไม่ดีแบบโจรอย่างเงี้ยนะคือสมัยก่อนน่ะโจรกับมิจฉาชีพมันโดนตำรวจจับได้ง่ายๆตอนนี้มันก็พัฒนาแล้วตำรวจก็จับไม่ได้ใช่ไหมครับอืม หรือวิธีในการขี้โกงอย่างเงี้ยมันเดี๋ยวนี้ก็ไม่มีใครจับได้ใช่ไหมอันนี้ก็ไม่ได้แปลกอะไรนะครับที่มันมีการที่เราจะดื้อยาในการทำเคมีบำบัดนะครับอีกอย่างหนึ่งซึ่งผมก็ทายไว้แล้วแหละมันต้องมีคนพูดแน่ๆก็คือเรื่องของวัคซีนโควิดว่ามันเกี่ยวอะไรกับมะเร็งหัวใจไหมก็ต้องบอกแล้วว่าไม่เกี่ยวอะไรกันนะคือมะเร็งของหัวใจเนี่ยมันมีมาตั้งแต่ก่อนโควิดจะมีบนโลกนี้แล้วด้วยซ้ำไปนะครับมีมาตั้งนานแล้วนะครับมีมาตั้งนานแล้ว แล้วเขาก็ยังไม่มีใครที่สามารถบอกได้เลยว่าไอ้มะเร็งของหัวใจเนี่ยทำไมมันถึงเกิดขึ้นได้นะครับบางคนก็บอกว่าต้องไปดูการใช้ชีวิตในช่วงที่ก่อนเขาจะเป็นมะเร็งหัวใจเขาใช้ชีวิตแบบไหนไม่ว่าคุณจะใช้ชีวิตแบบไหนก็ไม่มีใครตอบได้ว่าทำไมถึงเกิดมะเร็งหัวใจขึ้นมานะครับอืม
หรือคนที่ไม่รู้จะโยงอะไรก็โยงไปวัคซีนโควิดหมดทุกอย่างนะก็มันก็ไม่ถูกต้องโดยเฉพาะถ้าเป็นนักวิทยาศาสตร์นะถ้าสมมุติว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์เป็นหมอทางด้านภูมิคุ้มกันวิทยาหรือเป็นศาสตราจารย์ด้านไหนที่เข้าใจทางวิทยาศาสตร์ทางด้านของภูมิต้านทานต่างๆเนี่ยแล้วบอกว่าเนี่ยเป็นเพราะว่าวัคซีนโควิดนะครับอันนี้ผมคิดว่าท่านคงจะต้องกลับไปเรียนใหม่แล้วแหละนะเนื่องจากว่าการที่เราจะบอกว่าเหตุผลในการก่อโรคมะเร็งอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมามันเป็นเพราะว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมันต้องมีการวิจัยที่ชัดเจนนะครับไม่ใช่เพียงแค่คิดขึ้นมาเองแล้วมันจะเป็นแบบนั้นคุณต้องมีงานวิจัยที่ชัดเจนคุณต้องมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์อย่างอื่นเช่นสมมุติว่าหลังจากมีวัคซีนโควิดขึ้นมาแล้วมีการตรวจอัตราการเกิดมะเร็งหัวใจมันมากกว่าสมัยก่อนแค่ไหนถ้ามันมากกว่าแบบชัดเจนเลยเงี้ยโอเคเชื่อถือได้ส่วนหนึ่งแต่ก็ยังไม่ทั้งหมดก็ต้องไปดูซิว่ามันเกี่ยวข้องกับระบบการรายงานไหมเพราะว่าสมัยก่อนระบบการรายงานไม่ดีเท่าสมัยนี้คุณต้องไปดูตรงนี้ด้วยถูกไหมกลไกการเกิดโรคมันอธิบายได้ยังไงไม่ใช่ว่าเราแถไปเรื่อยๆแล้วอธิบายนะเพราะว่าผมเห็นหลายคนที่เป็นหมอที่ต่อต้านวัคซีนเนี่ยเขาก็จะแถไปได้เรื่อยๆโดยเฉพาะหมอคนหนึ่งที่พูดเรื่องภูมิคุ้มกันวิทยาบ่อยๆคนนี้ก็จะหาเรื่องคือถ้าจะให้ผมหาเรื่องอะไรสักอย่างเนี่ยมันทำได้มันไม่ได้ยากมากนะแค่ผมจะอธิบายไปในทางนั้นมันก็ผิดหลักทางวิทยาศาสตร์เท่านั้นเองครับเราก็ไม่ทำถูกไหมอันสุดท้ายก็คือเรื่องของการเกิดโรคมะเร็งต่างๆขึ้นมามันไม่จำเป็นจะต้องมีปัจจัยใดปัจจัยหนึ่งปัจจัยเดียวมันต้องหลายอย่างบวกกันนะครับอืมนั่นแหละวันนี้ก็เลยต้องเล่าเรื่องให้ฟังตั้งแต่แรกก่อนไม่งั้นเดี๋ยวคนก็จะโยงกันไปเรื่อยนะฮะ ก็ขอบคุณคุณปริมพรี่นะครับที่สนับสนุนมานะฮะเสื้อตัวนี้ก็ของวันอนันทมิดลนะฮะเราได้มาของคุณชนด้วยขอบคุณที่สนับสนุนคุณพริมที่สนับสนุนมานะครับอืมในร่างกายเรามีส่วนไหนที่ไม่เกิดมะเร็งไม่มีครับส่วนทุกส่วนที่มันเป็นเซลล์เนี่ยสามารถเกิดมะเร็งได้ทั้งนั้นนะลูกตาช่องปากช่องคอตับไตนะลำไส้ได้หมดเลยทุกอย่างนะอย่างมะเร็งที่ผมเล่าไปในกรณีของคุณอ๋อมเนี่ยที่เดานะถ้าเป็นมะเร็งที่เกิดที่หัวใจอะมันมีมะเร็งชนิดที่เจอบ่อยที่สุดแต่บ่อยที่สุดยังไงก็ถือว่าน้อยอยู่ดีก็คือมะเร็งที่เราเรียกว่า angiosarcoma มะเร็งชนิดนี้เนี่ยมันก็คือชนิดเดียวกับมะเร็งหลอดเลือดนะบางคนสงสัยเอ๊ะมันมีมะเร็งหลอดเลือดด้วยเหรอมีฮะชื่อ angiosarcoma นะก็เป็นมะเร็งที่รักษาได้ยากมากเพราะว่ามันกระจายตามหลอดเลือดกระจายตามผนังหลอดเลือดเหมือนกับกรณีของหัวใจมันกระจายตาม ผนังของหัวใจเราจะไปตัดมันออกทั้งหมดก็ไม่ได้นะก็คือเราไม่มีหัวใจเราอยู่ไม่ได้ถูกไหมฮะนั่นก็คือปัญหาเหมือนกันที่เรารักษาพวกนี้ไม่ค่อยได้นะฮะต่อให้คุณดูแลตัวเองดีขนาดไหนมันก็จะมีโอกาสเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมานะครับอืมของปีล่าสุดเป็นหัวใจใช่มันจะเปลี่ยนไปตามปีเรื่อยๆครับเสื้อของอนันทมหิดลที่มีการบริจาคนะครับนี่ของทางจุฬาที่ผมตอนนั้นได้มานะฮะ ผู้จัดละครบอกว่าอยู่ดีๆก็หน้าหรือตัวบวมเลยไปตรวจมะเร็งสงบไปพักหนึ่งแล้วก็กลับมาอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะเพราะว่าข่าวเนี่ยออกมาช่วงแรกเนี่ยมันมีแค่สั้นๆเท่านั้นเองนะฮะแต่แน่นอนว่าหลังจากเนี้ยถ้าเกิดมีคนออกมาพูดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเราก็จะได้หลักฐานต่างๆขึ้นมานะครับอย่างที่ผมเล่าในคลิปได้ชัดเจนนะว่าเนี่ยผมเดาเท่านั้นจากข้อมูลที่มีอยู่ในตอนนั้นแต่ถ้ามันมีข้อมูลใหม่ออกมาลึกกว่าเดิม เดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าตกลงแล้วมันมีอะไรเพิ่มเติมไหมนะครับเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าอยู่ดีๆหน้าบวมเลยเนี่ยมันแปลว่ามีการกดทับเส้นเลือดดำเส้นเลือดหนึ่งนะครับเส้นเลือดนั้นเนี่ยก็คือเส้นเลือดที่เข้าไปที่หัวใจห้องขวานะอย่างมะเร็ง angiosarcoma ของหัวใจเนี่ยก็เจอได้บ่อยที่มะเร็งห้องบนขวานะครับหัวใจห้องบนขวาที่เราเรียกว่า right atrium แล้วไอ้หัวใจห้องนี้เนี่ยบังเอิญมันมีเส้นเลือดใหญ่ที่เข้ามาในนี้เราเรียกว่า superior vena cava นะครับ ซึ่งมาจากด้านบน ถ้าเส้นนี้มันโดนมะเร็งอุดตันตายไปหรือมันตันไปเนี่ยนะเลือดก็จะเข้ามาสู่หัวใจไม่ได้ มันไปไหนล่ะ ก็อยู่บนหัวครับ หน้าจะบวมขึ้นทันที หายใจไม่ออก หน้าจะแดงนะพวกเนี้ยแล้วถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยวิธีในการแก้ไขก็คือจะต้องรีบเข้าไปในหัวใจแล้วใส่สเตนต์ที่เส้นเลือดเส้นใหญ่เส้นนี้นะครับทันทีไม่ทำทันทีไม่ได้ตายเลยนะครับแต่จะเป็นกรณีนี้หรือเปล่าผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกันนะฮะบางคนมันก็เป็นความโชคร้ายที่จะเกิดแบบนั้นขึ้นมาได้เหมือนกันนะครับอืม
พังผืดที่หัวใจพังผืดที่หัวใจไม่เกี่ยวอะไรกับมะเร็งหัวใจนะพังผืดที่หัวใจส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากการขาดเลือดของหัวใจส่วนนั้นพอขาดเลือดเนี่ยมันก็จะกลายไปเป็นพังผืดได้นะครับเป็นปกติอยู่แล้วนะครับยาทานก่อนทำฟันก็ขึ้นอยู่กับว่ายาที่คุณว่าเนี่ยคือเอาไว้ทำอะไรนะครับก็ต้องลองสอบถามคุณหมอที่เขารักษาดูนะครับว่าเขาให้ยาตัวนั้นเอาไว้ทำอะไร อยากให้ตรวจปอด appointment ได้อย่างไรผมไม่ได้รับตรวจใครครับดังนั้นคุณจะต้องปรึกษาคุณหมอที่โรงพยาบาลแต่ละที่แล้วก็ไปตรวจตามนั้นนะครับมันไม่มีอะไรในโลกนี้ที่เราจะตรวจแล้วรู้ทุกอย่างนะอาอย่างเช่นบางคนมีอาการเหนื่อยแล้วไปบอกว่าไปตรวจเอกซเรย์ปอดมาแล้วปกติดีไม่ได้เป็นโรคปอดใช่ไหมคือไม่ใช่ครับมันขึ้นอยู่กับว่าการซักประวัติเราเนี่ยสงสัยว่าเป็นโรคอะไรของปอดแล้วเราต้องตรวจพิเศษอย่างเช่นเอกซเรย์ปอดก็ไม่สามารถมองเห็นมะเร็งบางอย่างได้ เอ็กซเรย์ปอดไม่สามารถบอกได้ว่าคุณมีริ่มเลือดอุดตันในปอดได้ยกเว้นว่าคุณเป็นรุนแรงมากแล้วจนกระทั่งเกือบตายแล้วอันเนี้ยอาจจะพอเห็นได้แค่อาจจะพอเห็นได้นะไม่ได้แปลว่าเห็นได้เสมอเอ็กซเรย์ปอดไม่สามารถเห็นโรคหอบหืดได้อาหรือเป็นโรคถุงลมโป่งพองบางทีเอ็กซเรย์ปอดก็มองไม่เห็นมันอยู่ดีอาจจะเห็นได้ในระยะท้ายๆแต่ระยะแรกก็ไม่เห็นอืมหรือบางทีเป็นมะเร็งกระดูกเนี่ยมันมองในเอ็กซเรย์บางทีก็มองไม่เห็นเหมือนกันถ้าไม่ใช่หมอที่เขาเพ่งดูบริเวณนั้นจริงๆก็จะเห็น เออมันปกติดีนี่นานะดังนั้นไม่ได้แปลว่ามันจะต้องเห็นอะไรเสมอไปนะครับขึ้นอยู่กับว่าประวัติเขาซักมาแล้วได้อะไรนะครับบางคนก็จะบอกว่าเนี่ยตรวจร่างกายประจำปีอย่างสม่ำเสมอทำไมถึงเป็นโรคนั้นโรคนี้คือการตรวจร่างกายมันก็ไม่100%ครับไม่ได้แปลว่าตรวจปุ๊บแล้วจะเห็นในสิ่งที่เราสงสัยเสมอไปนะครับอืม นั่นแหละแล้วกรณีของคุณอ๋อมเนี่ยถ้าสมมุติเป็นมะเร็งของหัวใจขึ้นมาจริงๆนะเราไม่มีทางรู้ก่อนได้เลยครับต่อให้คุณตรวจประจำปียังไงก็ไม่รู้บางคนมีคนสอบถามมาว่าตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ EKG นี้สามารถบอกได้หรือเปล่าว่าเป็นมะเร็งหัวใจตอบเลยครับว่าไม่ได้นะไม่ได้ด้วยมีวิธีเดียวที่จะตรวจแล้วเจอก็คือต้องไปเจาะเอาชิ้นเนื้อมาตรวจนะครับการทำอัลตราซาวด์หัวใจหรือ Echo หัวใจเนี่ยเป็นการตรวจเบื้องต้นว่ามันมีก้อนอยู่ตรงไหน นะฮะแล้วหลังจากนั้นอาจจะมีการทำ MRI ของหัวใจเพื่อดูว่าก้อนตัวนั้นเนี่ยลักษณะเป็นแบบไหนเพราะว่าบางทีมันเป็นการบอกคร่าวๆแล้วว่ามันจะเป็นก้อนอะไรกันแน่แต่ถ้าอยากจะชัวร์ก็ต้องไปเจาะเอาก้อนออกมาตรวจถ้าไม่ได้เอาก้อนออกมาตรวจไม่มีทางบอกได้ว่าเป็นมะเร็งหรือไม่เป็นมะเร็งนะครับไม่มีทางเลยนะครับ มะเร็งของหัวใจฟังแล้วก็เกิดยากมากใช่ครับก็ต้องเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่เป็นมะเร็งเลยนะคือผมเข้าใจนะครับทุกคนก็อยากจะให้มะเร็งหายอยากจะให้คนที่เรารักเนี่ยอยู่กับเราไปนานกว่านี้นะครับแต่ว่าความจริงของโลกเราเนี่ยมันก็เป็นความจริงอยู่วันยังค่ำไม่ว่าเราจะรับมันได้หรือไม่ได้มันก็เป็นของมันอย่างนั้นต่อให้เราตัดพ้อเราด่าทอเราร้องไห้เราเสียใจแค่ไหนตัวโรคมันเป็นของมันอย่างนั้นมันก็เป็นของมันอย่างนั้นนะครับ ชีวิตคนเราต้องไม่ประมาทสังเกตให้ดีก็เราทำได้เท่าที่เราทำได้เนาะอืมไม่ได้แปลว่าเราใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทแล้วมันจะไม่เกิดโรคนะครับแต่ก็ไม่ได้เป็นเหตุผลเหมือนกันที่บอกว่าเฮ้ยอย่างงี้ถ้าเราใช้ชีวิตดีแล้วเนี่ยออกกำลังกายนะครับทำทุกอย่างดีกินอาหารดีดูแลจิตใจแล้วมันยังเป็นมะเร็งได้เลยอย่างงี้เราไม่ต้องดูแลอะไรมันเลยถูกไหมครับก็ไม่ถูกนะเออโรคของเราเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความเสี่ยง นะถ้าเกิดว่าคุณดูแลตัวเองดีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคต่างๆก็ต่ำไม่ได้แปลว่าเป็นไปไม่ได้ไม่ได้แปลว่าเป็นไปไม่ได้นะมันก็ยังเป็นไปได้อยู่ดีแต่ถ้าเกิดคุณใช้ชีวิตอย่างแย่เลยนะสูบบุหรี่สูบกัญชานะครับหรือกินเหล้าเมาเละเลยนะวันๆนอนไม่พออะไรเงี้ยใช้ชีวิตอย่างเคร่งเครียดตลอดเวลานะครับออกกำลังกายไม่เคยทำเลยปล่อยตัวเองอ้วนฉุกต่างๆ แน่นอนว่าความเสี่ยงต่อการเกิดโรคต่างๆมันจะมากขึ้นเป็นเงาตามตัวอืมแต่ถามว่าบางคนใช้ชีวิตแบบนั้นแล้วไม่เกิดอะไรขึ้นมามีไหมมีบางคนสูบบุหรี่นู่น90อายุ100ยังสูบบุหรี่อยู่ไม่เห็นเป็นอะไรเลยมีครับไม่ได้แปลว่าไม่มีแต่โอกาสที่จะเป็นแบบนั้นน่ะมันยากส่วนใหญ่จะเป็นโรคอะไรสักอย่างขึ้นมาก่อนนะครับบางคนเนี่ยบอกว่าตัวเองแข็งแรงไม่เห็นเป็นอะไรเลยจะรู้ได้ยังไงว่าแข็งแรงท่านได้ตรวจหรือเปล่าถูกไหมได้ตรวจประจำปีไหม นะครับถ้าไม่ได้ตรวจจะบอกได้ยังไงว่าเป็นแบบนั้นและอีกอย่างเมื่อกี้ผมบอกไว้แล้วครับว่าการตรวจของเราเนี่ยไม่สามารถบอกได้ทุกโรคมันแปลว่าคุณสูบบุหรี่ทั้งชีวิตมานะตรวจปอดดูปกติดีเอกซเรย์ปอดปกติดีแต่การตรวจเอกซเรย์ปอดปกติไม่ได้แปลว่าคุณไม่เป็นอะไรนะครับอื้อฮือ
อย่างที่บอกไปนะผ่า bypass ไปแล้วปัจจุบันหมอบอกว่ามันตันไปแล้วเมื่อตัดไปแล้วต้องผ่าตัดใหม่เลยใช่ไหมครับก็แล้วแต่บางกรณีครับบางกรณีถ้ามันตันไปแล้วก็สามารถที่จะทำใส่ stent ได้ในบางกรณีแต่ถ้าบางกรณีใส่ stent ไม่ได้ก็ต้องผ่าตัดใหม่ครับส่วนว่าจำเป็นจะต้องผ่าหรือไม่ต้องผ่าเนี่ยก็ต้องแล้วแต่หมอเขาประเมินบางคนเนี่ยการเข้าไปผ่าอีกรอบหนึ่งมันไม่ได้ทำให้เกิดอะไรดีขึ้นเลยดังนั้นเขาก็จะไม่ผ่า การผ่ารอบที่2เนี่ยจะยากกว่ารอบแรกมากเลยเพราะว่าบริเวณที่เราผ่าเข้าไปแล้วเนี่ยจะเกิดพังผืดตรงบริเวณนั้นเต็มไปหมดการไปเลาะพังผืดไอ้เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับมันจะมีเลือดออกเยอะแล้วบางครั้งพังผืดมันไปดึงนั้นตามอวัยวะสำคัญการไปยุ่งกับมันมากเนี่ยทำให้อวัยวะสำคัญของเรามีปัญหาเช่นมันไปรั้งกับเส้นเลือดขาดขึ้นมาเลือดออกไม่หยุดก็มีเหมือนกันนะครับงั้นตรงนี้ก็ต้องสอบถามคุณหมอที่เขารักษาอยู่ด้วยนะอืมสุขภาพร่างกายใช่ครับ อาการอะไรบ้างที่ควรไปตรวจมะเร็งหัวใจคืออาการอะไรก็ได้ที่คุณคิดว่ามันผิดปกตินะครับมะเร็งหัวใจไม่มีอาการเฉพาะเจาะจงนะไม่มีเลยนะบางคนก็มีแค่เหนื่อยง่ายบางคนก็มีแค่รู้สึกใจสั่นหายใจไม่ออกแค่นี้เลยซึ่งมันก็เหมือนกับอาการอะไรอย่างอื่นก็ได้คุณเป็น panic คุณเครียดมากก็เป็นแบบนั้นได้คุณเป็นกรดไหลย้อนก็อาการแบบนั้นได้เหมือนกันนะฮะหรือคุณเป็นริ่มเลือดอุดตันในเส้นเลือดที่ปอดก็แบบนั้นได้เหมือนกันคุณเป็นหัวใจวายก็เป็นแบบนั้นด้วยเหมือนกันนะฮะ แล้วเนื่องจากมันเป็นโรคที่พบได้ยากมากๆเนี่ยโอกาสที่คนเราจะสงสัยมันเนี่ยจะยากมากขึ้นไปด้วยนะครับอืมพูดง่ายๆก็คือบางคนเนี่ยลองเคยตั้งคำถามนะบอกว่าเนี่ยก็ตรวจไม่เห็นทำไมเจอเลยแต่ตรวจไปหลายหมอแล้วเพิ่งจะเจอหมอหลังๆเนี่ยอย่างงี้ครับเวลาคุณทำข้อสอบเวลาเจอข้อยากๆเนี่ยนะคนก็ทำกันไม่ค่อยได้ถูกเปล่า ก็ต้องไปเจอคนที่เก่งจริงๆคนที่สงสัยจริงๆคนที่ตามข้อสอบนั้นทันจริงๆเขาถึงทำได้ไม่งั้นเนี่ยนะก็ทำไปเท่าไรก็อาจจะผิดก็ได้นะครับอาจจะตอบข้อที่มันไม่ใช่นี่แหละนะครับตอนตรวจประจำปีไม่มีคนทำ Echo ครับนะอืมอาการแบบไหนที่เขาจะต้องทำ Echo อาการที่เขาสงสัยว่าเป็นโรคหัวใจนะครับ เช่นตรวจหัวใจแล้วเอ๊ะทำไมเสียงมันมีเสียง murmur หรือเสียงฟู่ๆที่หัวใจมันรู้สึกมันผิดปกตินะอาจจะเป็นปัญหาที่ลิ้นหัวใจหรือผนังกั้นห้องหัวใจมันมีปัญหารั่วหรือว่าตีบหรืออะไรสักอย่างก็ได้นะครับก็อาจจะต้องมีการไปตรวจ Echo หัวใจให้แน่ใจว่าตกลงแล้วมันเป็นอะไรกันแน่นะครับหรือบางคนก็ถามทำไมหมอคนหนึ่งฟังแล้วได้ยินเสียงผิดปกติหมออีกคนหนึ่งฟังแล้วไม่ได้ยินมันหายไปได้หรือเปล่าหู2คนมันเหมือนกันหรือเปล่าก็ต้องบอกว่าไม่เหมือนกันครับ นะคนเราเนี่ยหูไวไม่เท่ากันนะครับเราฟังบางคนได้ยินบางคนไม่ได้ยินนะอย่างผมฟังบางทีผมก็ไม่ได้ยินต้องไปให้หมอหัวใจที่เขาเชี่ยวชาญฟังแล้วอ๋อไอ้นี่ไงเสียงแบบนี้เราได้ยินนะผมฟังก็ไม่ได้ยินเหมือนกันนะบางทีเราตรวจร่างกายประจำปีหมอเขาก็ฟังไปอย่างนั้นแหละแต่เขาฟังไม่ละเอียดก็ไม่ได้ยินอยู่ดีว่าเสียงอะไรใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยเราก็ตอบไม่ได้เหมือนกันว่าเอ๊ทำไมคน2คนเขาฟังแล้วมันไม่เหมือนกันนะครับเพราะหูของเราเนี่ยมันไม่เท่ากันและความสนใจความใส่ใจเนี่ยไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับนั้นอันหนึ่งก็คือถ้าเราได้ยินเสียงของหัวใจผิดปกติหมอเขาอาจจะส่งตรวจ Echo อันที่2เราสงสัยว่าการทำงานของหัวใจมันทำหน้าที่ได้ลดลงนะครับเช่นถ้าเรามาด้วยอาการหัวใจวายมีอาการขาบวมตัวบวมเนี่ยเราก็ต้องสงสัยโรคหัวใจเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้เรามีอาการขาบวมนะครับ แต่แน่นอนมันต้องมีโรคอื่นเช่นโรคไตโรคตับเป็นต้นหรือมีการโปรตีนเกิดโปรตีนรั่วในไตหรือเป็นหลอดเลือดดำที่ขาเนี่ยมันมีการอุดตันไปมันก็จะมีการบวมได้อย่างเงี้ยนะครับหรือเป็นเส้นเลือดขอดก็บวมได้เหมือนกันคือไม่ใช่เหตุผลเดียวที่ทำให้เราต้องไปอัลตราซาวด์หัวใจนะแล้วก็มีเหตุผลหลายๆอย่างก็คือหัวใจทำงานลดลงหรือเปล่าหรือมีเสียงผิดปกติที่หัวใจก็จะทำนะครับหรือเหนื่อยง่ายแล้วเราหาอะไรไม่เจอบางทีเราก็ต้องตรวจหัวใจแบบละเอียดเหมือนกันนะครับการตรวจแค่คลื่นไฟฟ้าหัวใจบางทีก็บอกอะไรไม่ได้นะอืมส่วนโรคหัวใจเนี่ยบางทีเราจำเป็นจะต้องตรวจตอนมีอาการเท่านั้นถ้าคุณไม่มีอาการแล้วก็ไปตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจบอกว่ามันปกติมันไม่ได้บอกอะไรต้องตรวจตอนมันผิดปกติถึงจะบอกอะไรนะครับ PSC กับ PVC อันไหนอันตรายกว่ามันเหมือนกันแหละครับขึ้นอยู่กับคุณมีอาการแค่ไหนยังไงนะครับซึ่งเรื่องนี้ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะต้องลองย้อนไปฟังดูน้องสาวเป็นมะเร็ง GBM Glioblastoma multiforme ใช้แสงคีโมครบแล้วมาครึ่งปีแล้วโอกาสมีชีวิตอยู่ได้นานไหมขึ้นอยู่กับอ่าถ้าตัดออกไม่ได้นะบอกเลยว่าไม่นานนะครับ
ซื่อแค่ไหนผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกันหมอเรากับคนไข้เราเนี่ยจะไม่สามารถประเมินอายุของคนไข้ที่เป็นมะเร็งได้นะครับส่วนใหญ่ก็จะประเมินแล้วก็ผิดทั้งนั้นเลยนะบางคนบอกว่าอยู่ได้อีก3เดือนเป็นไงล่ะ3ปียังไม่เสียบางคนบอกว่าเออมะเร็งอย่างเงี้ยอยู่ได้6ปี10ปีสบายๆนะครับปรากฏว่าอีก6วันเสียเลยนะครับงั้นเรื่องนี้เนี่ยผมไม่สามารถทำนายได้เลยว่ามันจะมีอายุนานแค่ไหนนะครับแต่ถ้าเกิดคนไหนเป็นมะเร็งขึ้นมาแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งซึ่งผมอยากจะให้คุณคิดนะ คือเวลาช่วงชีวิตที่เราเหลืออยู่เนี่ยจะทำยังไงให้มันมีความหมายและมีความสุขมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ดีกว่ามานั่งนับวันถอยหลังว่าเมื่อไหร่เราจะถึงเวลาเสียชีวิตนะครับคนเราเกิดมาบนโลกเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าเราตายแล้วเราจะไปไหนตายแล้วมันยังจะมีชีวิตหลังความตายอยู่อีกหรือเปล่าคนอื่นที่ไปฟังมาศาสนาพุทธหรือไปฟังหมอดูต่างๆเขาบอกว่ามันมีแต่คุณรู้ได้ยังไงมันมีคนพวกนั้นเขายังไม่ได้ไปมาก่อนและต่อให้เขาไปมาได้จริงๆแล้วเนี่ยนะ มันก็เป็นประสบการณ์ส่วนบุคคล คุณไม่มีทางรับรู้ได้เลยจนกว่าคุณจะตายซะเอง ดังนั้นเนี่ยในเมื่อคุณไม่มีทางรู้ได้เลยว่าตายไปแล้วมันจะไปไหน มันจะมีจริงหรือเปล่า หรือมันจะหยุดแค่นั้น มันจะจบแค่นั้น สิ่งหนึ่งซึ่งคุณควบคุมได้ก็คือชีวิตที่เหลืออยู่ของคุณ คุณจะทำให้มันมีความหมายได้อย่างไร คุณจะทำให้มันมีความสุขได้แค่ไหนนะครับและนี่ก็รวมไปถึงว่าแล้วเราจะตายแบบไหนที่จะถือว่าทรมานน้อยที่สุดบางคนบอกต้องมีการุญยฆาตแต่ผมก็ต้องบอกไว้เลยครับว่าถ้าสภาพจิตใจของคุณดีสภาพจิตใจของคุณพร้อมคุณจะตายอย่างไม่ทรมานเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่จิตใจยังไม่พร้อมยังยอมรับไม่ได้ยังมีห่วงยังมีอะไรอาวรณ์ยังมีความกลัวมันตายอย่างทรมานแต่นี้ไม่ได้หมายความว่าผมพูดอย่างนี้แล้วผมจะตายไม่ทรมานนะมันไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยหมอก็รู้นี่นะครับพูดแบบนี้ก็ต้องตายสบายแน่นอนไม่จำเป็นนะครับการที่เรารู้วิธีต่างๆมันไม่ได้หมายความว่าเราจะทำได้แต่ผมรู้ว่ามันเป็นแบบเนี้ยนะฮะ ดังนั้นกรณีของคุณเรื่องเล่าไปเที่ยวไปกินเนี่ยก็เป็นกำลังใจให้คุณแล้วก็น้องสาวด้วยนะครับมันตอบไม่ได้จริงๆมะเร็งสมอง GBM เนี่ยมันเป็นมะเร็งชนิดที่รุนแรงมากนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่เป็นขั้นที่4นะครับขั้นแรกๆมันก็จะเรียกว่า astrocytoma ก่อนนะ astrocytoma มันเป็นเซลล์สมองชนิดหนึ่งซึ่งเรียกว่า astrocyte ลักษณะมันจะเหมือนดาวมีแฉกๆออกไปนะมีขายื่นๆพวกเนี้ยเป็นเซลล์ระบบประสาทที่เกี่ยวข้องกับ อ่าการตรวจจับภูมิคุ้มกันนะพวกนี้เซลล์พวกนี้มันจะอยู่รอบๆหลอดเลือดสมองนะเวลาหลอดเลือดสมองเนี่ยมันมีเลือดมาเลี้ยงถ้ามันมีของแปลกปลอมที่อยู่ในเลือดเนี่ยออกมาก็จะเจอไอ้ตัว astrocyte ตัวเนี้ยตรวจจับก่อนนะถ้า astrocyte เสียมันก็จะมีปัญหาทำให้สมองเสียไปด้วยนะครับถ้ามันกลายเป็นมะเร็งนี่ก็เหตุผลนี้เหมือนกันนะ GBM เนี่ยมันขยายตัวได้มันต้องตัดออกให้หมดถึงจะมีโอกาสหาย แล้วก็หลายครั้งที่ตัดออกแล้วมันก็กลับมาใหม่ได้เหมือนกันนี่คือเหตุผลนะครับส่วนมีคนที่อยู่หลังจากมะเร็งสมองนานๆไหมมีครับผมเคยทำคลิปไปแล้วด้วยนะฮะมันเป็นคลิปที่มีการใช้ไวรัสชนิดหนึ่งฉีดเข้าไปตรงมะเร็งสมองเลยการทำวิจัยเนี่ยทำที่มหาวิทยาลัยดุ๊กที่ผมเคยเรียนอยู่เนี่ยนะฮะเขาฉีดตัวไวรัสตัวนั้นเข้าไปทำลายตัว GBM ในสมองซึ่งบางคนรอดนะครับรอดอยู่นานเลยหลายปีเลยนะฮะ ส่วนบางคนก็ไม่รอดเหมือนกันนะครับดังนั้นเรายังไม่สามารถบอกได้ว่าใครจะรอดใครจะไม่รอดนะครับถ้าอะไรสงสัยอยากจะดูคลิปนั้นก็ลองไปค้นดูนะผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองค้นดูเผื่อว่าจะเจอเหมือนกันอืมเผื่อว่ามันจะมีแต่ว่าถ้าไม่มีมีนี่ผมทำคลิปนี้ไว้เมื่อปีที่แล้วนะครับเป็นการรักษามะเร็งสมองขั้นสุดท้ายด้วยไวรัสชนิดหนึ่งนะฮะอายุคนที่เขาทำการรักษาเนี่ยยืดไปได้9 ปีทั้งๆที่จริงๆเนี่ยอีกไม่กี่เดือนจะต้องเสียชีวิตแล้วแต่ว่าด้วยการรักษาแบบนี้เขาอยู่ได้อีก9 ปีเลยนะลองไปดูนะครับเราทุกคนมีเซลล์มะเร็งในร่างกายใช่หรือเปล่าแต่ร่างกายมีมะเร็งมีเม็ดเลือดขาวคอยกำจัดเซลล์ผิดปกติอยู่ คือแนวโน้มของคนเราเนี่ยเกิดมาทุกคนมีแนวโน้มที่จะเกิดเซลล์มะเร็งได้เซลล์มะเร็งก็คือการที่ตัวยีนกับตัว DNA โครโมโซมของเราเนี่ยมันมีความผิดปกติจากการที่มันแบ่งตัวนะครับหรือการที่มันโดนทำลายหรือโดนเกิดการบาดเจ็บแล้วมันทำให้มันผิดปกติไปก็จะเกิดการแบ่งตัวผิดปกตินะพวกนี้มันก็กลายเป็นมะเร็งได้นะซึ่งในร่างกายของเราจะมีระบบภูมิต้านทานก็คือพวกเม็ดเลือดขาวพวกนี้แหละคอยตรวจสอบอยู่เสมอว่ามันผิดปกติไหมถ้ามันผิดปกติปุ๊บมันก็จะทำลายเซลล์นั้นทิ้งไปเลยนะครับ
อย่างไรก็ตามอย่างที่บอกครับเซลล์พวกเนี้ยมันไม่ได้โง่มันปรับเปลี่ยนตัวมันเองให้สามารถที่จะต่อต้านการตรวจจับได้นะครับหรือบางทีโดนตรวจจับแล้วแหละแต่มันโดนทำลายไม่ได้เพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงกลไกในระบบเซลล์อย่างเงี้ยนะครับเป็นต้นมันก็เลยทำให้มีคำถามว่าเฮ้ยเรามีเม็ดเลือดขาวเยอะแยะไปหมดเนี่ยทำไมไม่ถึงจัดการมะเร็งไม่ได้มันก็เพราะว่าเราก็เรียนรู้เหมือนกันครับ พูดง่ายๆครับบ้านเมืองเรามีตำรวจมีทหารใช่ไหมทำไมยังมีโจรน่ะทำไมยังมีโจรยังมีคนโกงใช่ไหมทำไมยังมีล่ะทั้งๆที่ก็มีตำรวจทหารก็ต้องบอกว่าโจรพวกเนี้ยมันก็เรียนรู้นะครับเรียนรู้ทำยังไงให้มันไม่โดนจับถูกไหมเรียนรู้ว่าทำไงถึงไม่โดนจับบางทีมีการเปลี่ยนแปลงระบบตำรวจทหารให้มันขี้โกงเสียเองก็เลยแย่เข้าไปใหญ่เลยทีนี้นะครับต่างคนก็ต่างเดิน เจอปัญหาต่างๆนี่ร่างกายเรามันก็เหมือนกันนั่นแหละครับนะฮะกิน1มื้อต่อวันไม่ควรนานเกินสักกี่เดือนไม่มีปัญหาอะไรถ้าคุณจะกินตลอดชีวิตครับแต่คุณต้องกินปริมาณแคลอรีและสารอาหารให้เพียงพอเท่านั้นเองนะครับมะเร็งตับระยะสุดท้ายอยู่ได้นานสุดเท่าไรผมก็ไม่สามารถบอกได้เหมือนกันครับอย่างที่บอกเมื่อกี้คือเราไม่ได้เน้นว่าจะตายเมื่อไรแต่เราต้องเน้นเวลาที่เรามีชีวิตอยู่เนี่ยให้มันมีความสุขแล้วก็มีความหมายมากที่สุดต่างหากล่ะ เอี้ยวตัวและปวดหน้าอกด้านซ้ายเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้าง ส่วนใหญ่ก็เป็นจากกล้ามเนื้อที่มันอักเสบตรงบริเวณนั้นแหละเราอาจจะไปดึงอะไรมาเนาะ50ปีขาบวมไปถึงเท้าไปตรวจสุขภาพชุดใหญ่ค่าไตปกติมีโรคอื่นที่ทำให้ขาบวมได้มั่งหรือเปล่าเมื่อกี้เพิ่งเล่าไปเองครับให้ลองย้อนไปฟังดูในช่องแอปแดงนะครับบอกไปแล้วอืม กินยาลดความดันหัวใจมีสิทธิ์เป็นไหมครับไม่เกี่ยวอะไรกันเลยครับยาที่หมอเขาให้กินน่ะกรุณากินเสียด้วยนะครับคือเมื่อวานมีคนมาถามผมเนี่ยว่าถ้าเกิดเป็นอันนี้แล้วเป็นโรคหัวใจลิ้นหัวใจมันตีบเส้นเลือดหัวใจมันตันไปเนี่ยนับเวลาถอยหลังได้เลยหรือเปล่าผมตอบไปอย่างงี้เลยครับว่าถ้าเกิดคุณทำตามที่หมอเขาแนะนำนะกินยาตามที่หมอแนะนำใช้ชีวิตตามที่หมอแนะนำออกกำลังกายสม่ำเสมอนอนพักเพียงพอไม่เครียด อาหารก็ทานให้มันสมดุลไม่ทานให้มันสุดโต่งไปไม่ใช้สิ่งเสพติดเจอธรรมชาติบ้างแล้วก็คุยกับคนที่ควรคุยคบคนที่ควรคบนะทำทุกอย่างให้มันปกติอย่างเงี้ยโอกาสที่คุณจะมีชีวิตยืนยาวเนี่ยสูงมากแต่ถ้าเกิดคุณทำตรงข้ามโอ๊ยไม่กินหรอกยาหมอมันเป็นเคมียาหมอเนี่ยหมอเขาจะเอาตังค์เราหรือเปล่ากินไปก็ตับไตพังหมดไปหาสมุนไพรอะไรมากินดีกว่านะแล้วก็ไม่ไปตรวจโอ๊ยไม่เอาฉันจะกินอย่างเงี้ยนะ กินอันนั้นมันไม่อร่อยฉันจะกินอย่างเงี้ยตามใจปากตัวเองบุหรี่เฮ้ยเขาสูบเขาเนี่ยลุงข้างบ้านสูบมาจนอายุ80ไม่เห็นตายเลยฉันสูบบ้างดีกว่านะหรือกัญชามีหมอคนหนึ่งเขาบอกว่ากินแล้วมันดีก็ไม่เป็นไรก็เชื่อหมอคนนี้ก็อยากกินแล้วดีแต่หมอคนอื่นก็บอกว่ากินไม่ดีคุณก็กินคุณก็สูบคุณก็ใช้ไปนะพวกนี้แหละถ้าคุณเป็นแบบนี้นะผมบอกเลยว่านับเวลาถอยหลังเสียชีวิตได้เลยคุณเตรียมพินัยกรรมได้เลยครับนะเดี๋ยวก็จะเสียชีวิตเร็วเพราะว่าคนพวกนี้โอกาสเสียชีวิตสูงกว่าคนที่เขาทำตัวให้มันเหมาะสมนะฮะ เจิมเซลล์ tumor ระยะ3เคมีผ่าตัดครบเจอหมอทุก3เดือน2ครั้งแล้วหมอบอกว่าโรคสงบโอกาสหายขาดมีไหมครับมีครับเจิมเซลล์ tumor เนี่ยโชคดีตรงที่ว่าต่อให้คุณไปเจอระยะที่มันแพร่เป็นระยะเต็มร่างกายนะมันมีโอกาสหายขาดนะครับเพราะว่ามะเร็งเจิมเซลล์ tumor เนี่ยมันหลายๆครั้งมันจะไวต่อเคมีบำบัดมากเลยนะครับเจิมเซลล์ก็เป็นเซลล์ต้นกำเนิดอย่างหนึ่งที่มันมีนะครับมีหลายชนิดนะอืม แอนติไบ o อติกก่อนทำฟันในคนไข้เป็นโรคหัวใจคือ Amoxicillin ถ้าแพ้ก็ให้ Azithromycin ก็ดีนะมีวิธีบริหารปอดไหมครับมีครับผมเคยทำคลิปไปแล้วนะอืมอันนี้เดี๋ยวแปะลิงก์ให้อันนี้คือลิงก์วิดีโอที่ออกกำลังกายปอดลองไปดูเองแล้วกันนะครับคุณอ๋อมนี่ยังไม่รู้ยังไงนะครอบครัวเขาก็ไม่น่ามีใครเป็นมะเร็งมันไม่เกี่ยวอะไรกับครอบครัวอยู่แล้วมะเร็งที่หัวใจเนี่ยถ้าจะเป็นก็เป็นที่ตัวเองครับมันไม่ได้สามารถถ่ายทอดทางกรรมพันธุ์ได้แบบนั้น คือคำว่ากรรมพันธุ์ที่มันมีความเกี่ยวข้องกับโรคมะเร็งเนี่ยไม่ได้แปลว่าครอบครัวเลยต้องมีประวัติเป็นมะเร็งนะมันเป็นที่เราเองก็ได้ก็คือเซลล์ของเราเนี่ยมันผิดปกติด้วยตัวของมันเองจากเหตุผลอะไรก็ไม่รู้แล้วแต่นะดวงไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะสามารถเป็นได้ที่ตัวเองผิดปกติที่พันธุกรรมก็คือเซลล์ตัวนั้นเลยผิดปกตินะครับ
ทำ MRI จะสามารถเห็นก้อนที่เนื้อเยื่อหัวใจได้หรือเปล่าเห็นได้ครับ CT แบบไหนดีกว่ากันโดยทั่วไปถ้าเกิดว่าเป็นก้อนที่หัวใจเราจะแนะนำทำ MRI ของหัวใจก่อนนะครับไม่ใช่ MRI ทั่วไปนะต้องเป็น MRI ของหัวใจเท่านั้นด้วยนะฮะฉีดบาดทะยัก1เข็มยาป้องกันพิษสุนัขบ้า5เข็มกลับไปถามหมอดีนะครับถ้ามีอะไรสงสัยเราก็ถามหมอที่รักษาเราให้เข้าใจไปเลยนะทานเห็ดมากทำให้ฮิมโฮโมซิสตีนสูงจริงไหมไม่จริงครับ ลุงเจ้าเก่าสรุปเรียบร้อยแล้วว่าเกิดจากวัคซีนก็ลุงก็เป็นอย่างนี้ซะนะคือเสียดายแกเป็นนักวิทยาศาสตร์เนาะนักวิทยาศาสตร์เนี่ยสรุปอะไรง่ายๆแบบนี้ไม่ได้นะครับแต่ก็เห็นใจลุงนะคือบางทีคนเราเนี่ยโตมาแก่ขนาดนี้แล้วเนี่ยมันเริ่มมีคนไม่ค่อยสนใจแล้วอะมันมันก็ไม่รู้จะหาอะไรมาพูดแล้วคนมาสนใจก็ต้องพูดแบบเนี้ยนะครับพูดแบบนี้แล้วก็จะมีลูกคู่ของลุงอีกคนหนึ่งนะ ก็เสียดายความรู้ทางด้านภูมิคุ้มกันวิทยาก็เป็นคนมีชื่อเสียงนะครับไปสอนหลายสถาบันนะแล้วก็สอนไม่ใช่แค่เรื่องภูมิคุ้มกันด้วยเรื่องอาจจะมีโรคเฉพาะทางอย่างอื่นเช่นโรคผิวหนังอะไรพวกนี้เข้ามาเกี่ยวข้องก็น่าเสียดายน่าเสียดายชุดความรู้ทางวิทยาศาสตร์เนี่ยก็ถือว่าดีนะแต่ไม่รู้ว่าทำไมเหตุผลอะไรที่ทำให้ไม่สามารถพิจารณาเรื่องง่ายๆแค่นี้ได้นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเขาทำงานอย่างเงี้ยตีพิมพ์ไปนะรับรองได้ถ้าส่งไปตามงานเปเปอร์หรือวารสารที่เป็นมาตรฐานนะโดนตีแน่นอนโดนตีกลับไม่ได้ตีพิมพ์แน่นอนแต่ถ้าเกิดว่าเขาส่งไปวารสารที่ต่อต้านวัคซีนอย่างที่เขาชอบเอามาอ่านเอามาอ้างอิงเนี่ยก็คงจะได้นะครับมันจะมีคนที่เขามีพวกเดียวกันก็ทำแบบนั้นแหละกำลังเป็นมะเร็งหลอดลมก็เป็นกำลังใจให้ครับ Angiosarcoma ไม่มีอาการแสดงอะไรที่สังเกตได้เลยครับ มันมีอาการแสดงก็ไม่จำเพาะเหมือนที่ผมเล่าในคลิปแล้วนะครับ ผ่านการรักษามะเร็งมาได้6ปีแล้วไม่เคยประมาทดูแลตัวเองมากขึ้นก็ดีครับแต่สิ่งหนึ่งซึ่งผมเตือนไว้ในเรื่องเกี่ยวข้องกับมะเร็งนะก็คือการที่พอเราเป็นมะเร็งขึ้นมาแล้วเนี่ยก็จะชอบไปดูซิว่าต้องกินอาหารอะไรมะเร็งมันถึงจะหายจะต้องกินชีวจิตไหมต้องกินแต่ผักไหมต้องกินเซซามีนไหมสารสกัดจากงาดำไม่ต้องไปเอาน้ำต้มมะละกอพวกเนี้ยคุณกินให้ตายยังไงคุณก็ไม่หายครับไม่เกี่ยวอะไรกันเลยด้วยซ้ำไปนะ อย่างเมื่อวานมีคนมาถามอันหนึ่งบอกว่าถ้าอย่างนี้อันที่มีหมอหลายๆคนออกมาพูดว่าถ้าเรากินพวกผักผลไม้ที่มันมีสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยเขาจะช่วยให้มะเร็งมันไม่เกิดขึ้นอันนี้จริงหรือเปล่าต้องตอบว่าถ้าคุณทำอย่างนั้นเป็นประจำอะเป็นชีวิตจิตใจทำมาเป็นหลายๆปีแล้วเนี่ยมันสามารถลดโอกาสเกิดมะเร็งได้แต่ถ้าเกิดคุณเป็นมะเร็งไปแล้วแล้วคุณไปทำอย่างนั้นหวังว่าอาทิตย์หน้าคุณจะมะเร็งหายเนี่ยไม่มีทางนะครับหรือปีหน้าคุณจะมะเร็งหายก็ไม่มีทางเช่นกันเพราะว่าของพวกนี้มันคือ ผลลัพธ์ที่เกิดจากการสั่งสมมาเป็นเวลานานๆถึงจะได้ผลนะครับอืมก็เหมือนกับถ้าเกิดสมมุติว่าคุณอยากจะไปแข่งเลขโอลิมปิกอย่างเงี้ยแล้วคุณมาอ่านหนังสือแค่อาทิตย์เดียวแล้วคุณจะไปสอบเลยทั้งๆที่ก่อนหน้านั้นคุณไม่เคยเตรียมตัวอะไรมาก่อนเนี่ยก็ไม่สำเร็จครับแต่ถ้าเกิดคุณอ่านหนังสือสั่งสมมาเป็นปีๆฝึกซ้อมทำโจทย์มาเป็นปีๆแล้วเนี่ยโอกาสที่คุณจะไปสอบแล้วก็ได้คะแนนดีหรือติดไปโอลิมปิกก็จะสูงกว่าคนอื่นๆเขานะครับขอบคุณคุณใหม่นะครับที่สนับสนุนมาเป็นคนแรกนะนี่เราให้แสงแล้วกัน อืมมะเร็งมันก็ต้องตายมันก็เป็นหนึ่งในคนที่เป็นมะเร็งเต้านมไม่รู้อนาคตจะอยู่ได้นานแค่ไหนเราไม่สามารถที่จะทราบได้เรื่องบางเรื่องที่เราไม่สามารถควบคุมมันได้เนี่ยถ้าเราเอาจิตเราไปผูกกับมันน่ะมันก็จะเครียดเสียเองแล้วก็ยิ่งทำให้บางครั้งเนี่ยนะโรคมันเป็นรุนแรงมากขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยคุณลองคิดดูคนไหนที่ไม่กลัวเข็มฉีดยาโดนฉีดมันก็เฉยๆใช่ไหมแต่คนไหนที่กลัวมากมอง ตกใจกลัวมันยิ่งเจ็บใหญ่เลยนะครับดังนั้นเนี่ยจิตของเราเนี่ยเป็นตัวที่กำหนดเลยนะว่าเราจะทรมานไม่ทรมานบางทีนะครับขอบคุณคุณ Nathan Chris นะครับที่สนับสนุนมานะครับถึงแม้วันนี้เราจะคุยกันเรื่องหัวใจนะคุณก็อยากได้ลูกโป่งใช่ไหมเรารู้นะอืมจริงๆคนเราก็อยากได้ลูกโป่งกันเยอะเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่แล้วเราก็อยากได้ลูกโป่งถ้าคนไหนมีลูกเวลาที่พาลูกไปทำฟันลองขอหมอฟันก็ได้บอกว่าเอ๊ะเราอยากได้สติกเกอร์เราอยากได้ลูกโป่งเขาให้ลูกเราขอสักอัน2อันมาแปะบ้างก็ได้นะ
อืมอันนี้อะไรเล่นกล้ามหรือเปล่าเล่นครับลองไปดูคลิปในยูทูบก็ได้ผมก็เคยทำวิดีโอที่ผมเล่นออกกำลังกายยังไงไปบ้างนะครับโปรตีนพืชจากถั่ว7อย่างดีหรือเปล่าถ้าเทียบกับโปรตีนแค่จากถั่วเหลืองชนิดเดียวก็ต้องไปดูว่าโปรตีนพวกนั้นมันมีกรดอะมิโนตัวไหนแค่ไหนยังไงบ้างครับถ้าไม่บอกมาเนี่ยผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกันเพราะมันต้องเอามาดูเทียบกันเป็นตัวๆไปเลยนะครับเคยเข้าคลาส Combat น่าจะหายใจผิดจังหวะคือมีอาการอาเจียนอย่างเดียวแต่พอหายใจสุดจมูกเต็มปอดก็หายก็ดีแล้วครับที่มันหายเนาะ ขอบคุณคุณเจฟฟี่นะครับส่ง Lightning Bolt มานะครับมะเร็งไทรอยด์ช่วงเรียน Pre-clinic ช่วงรู้สึกเรียนได้ไม่ดีเท่าเดิมเครียดมากผ่านมาได้เพราะคลิปผมก็เป็นกำลังใจให้นะครับมะเร็งไทรอยด์เนี่ยถ้าผ่านมาได้เนี่ยก็โชคดีนะมะเร็งไทรอยด์มันมีหลายอย่างนะครับแต่ว่ามันจะเป็นมะเร็งที่ส่วนใหญ่แล้วตอบสนองต่อการรักษาดีโดยเฉพาะ papillary นะครับไทรอยด์คาร์ซิโนมาพวกเนี้ยจะตอบสนองค่อนข้างดีแต่ว่าถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยโอกาสในการที่มันเป็นรุนแรงจะเยอะกว่าผู้หญิงเนาะอืมผ่านมาได้โอเคดีแล้วคาดว่าคงกลืนแร่ไปเรียบร้อยแล้วผ่าตัดเรียบร้อยกลืนแร่เรียบร้อยแล้วตอนหลังเนี่ยอาจจะต้องทานฮอร์โมนไทรอยด์ไปตลอดนะฮะก็คิดเสียว่ามันคือวิตามินเม็ดหนึ่งแล้วกันที่เราต้องกินวันละครั้งนะฮะอันนี้ก็น่าจะโอเคอยู่นะครับ IF แล้วผิวย้วยควรเพิ่มการกินโปรตีนมากขึ้นหรือเปล่าถ้าผิวมันย้วยผมว่ามันไม่ได้เกี่ยวอะไรมันน่าจะเกี่ยวกับการที่เราน้ำหนักลดมากเกินไปนะถ้าน้ำหนักลดมากเกินไปจากแต่ก่อนที่อ้วนมากๆแล้วน้ำหนักลดมาเนี่ยมันทำอะไรกับผิวย้วยไม่ได้ต้องไปตัดหนังมันออกอะครับนะติดเชื้อในกระเพาะปัสสาวะจะหายขาดได้หรือเปล่าหายขาดได้ครับแต่มันก็กลับมาเป็นใหม่ได้เหมือนกันเป็นโรคผิวหนังแข็งในกลุ่มของมะเร็งหรือเปล่าไม่ใช่ครับหนังแข็งกับมะเร็งเป็นคนละโรคเลยนะครับผมเคยทำคลิปไปแล้วเรื่องหนังแข็งนิดหนึ่งนะครับ มีหินปูนในหลอดเลือดหัวใจกินยาลดไขมันยาละลายริ่มเลือดไม่มีอาการแน่นอกแบบนี้เรียกว่าเป็นโรคหัวใจไหมครับเป็นครับ Echo หมอแจ้งให้เจาะเลือดตอนเช้า Echo ต้องเจาะเลือดก่อนมันไม่จำเป็นต้องเจาะเลือดก่อนครับแต่ว่าหมอเขาอาจจะตรวจอย่างอื่นนะครับเขาเลยไหนๆก็มาโรงพยาบาลแล้วก็ตรวจไปพร้อมกันเลยแล้วกันไม่อย่างนั้นก็ต้องนัดมาเจาะเลือดวันหลังก็เสียเวลาคุณอีกนะครับ มีเนื้องอกแล้วไม่ได้เป็นมะเร็งการรักษาแตกต่างจากมะเร็งหรือเปล่าต่างกันครับคือเนื้องอกเนี่ยถ้ามันไม่ใช่มะเร็งบางทีเราไม่ต้องไปยุ่งกับมันก็ได้อย่างเช่นบางทีเราเจอเนื้องอกที่ผิวหนังแล้วปล่อยไว้งั้นก็ได้มันไม่กลายเป็นมะเร็งนะครับแต่ถ้าเนื้องอกนั้นมันไปกดเบียดอวัยวะข้างเคียงหรือเกิดปัญหาต่างๆตามมาไอ้พวกนี้ก็ต้องไปตัดมันออกนะครับอย่างเช่นวันนี้ผมได้เล่าเรื่องของเนื้องอกที่หัวใจใช่ไหมมันมีเนื้องอกที่เป็นมะเร็งแล้วก็ไม่เป็นมะเร็งถ้าเป็นมะเร็งถ้าตัดออกได้ก็ดีแต่ไอ้ส่วนที่ไม่เป็นมะเร็งเนี่ย มันปล่อยไว้อย่างนั้นมันก็มีปัญหาได้เช่นบางคนไอ้เนื้องอกตรงนี้มันไปอุดทางเดินของหัวใจทำให้หน้ามืดไปเลยแล้วก็ตายได้เหมือนกันเราก็ต้องไปตัดมันออกนะครับจะปล่อยมันไว้ไม่ได้เหมือนกันนะแล้วก็ในเมื่อมันเป็นเนื้องอกปกติไม่ใช่มะเร็งเราไม่ต้องให้เคมีบำบัดเราไม่ต้องฉายแสงเราแค่ตัดมันเฉยๆนะครับแม่เคยมีอาการผิดปกติสักอย่างให้ไปวิ่งสายพานเจ็บหน้าแข้งสรุปหมอให้กินยาแอสไพรินวันละเม็ดอมใต้ลิ้นติดตัวไว้ หน้าแข้งกับอไม่เกี่ยวอะไรกับการเจ็บหน้าแข้งเจ็บหน้าแข้งมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยครับแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวกับโรคหัวใจด้วยดังนั้นตรงนี้ต้องไปตรวจดูซิว่ามันมีปัญหาที่หน้าแข้งอะไรหรือเปล่านะแต่โรคหัวใจถ้าไปวิ่งสายพานหมอเขาจะตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ EKG ถ้ามีความผิดปกติก็รักษาไปตามนั้นนะครับถ้าเรากังวลก็กลับไปสอบถามหมอที่เขาตรวจดูว่าแล้วเขาเจออะไรกันแน่นะฮะมีวิธีดูแลตัวเองให้ไกลจากมะเร็งขนาดเป็นนักกีฬาแข็งแรงมากอยู่ดีๆก็มาเจอมะเร็งเลย ก็อย่างที่ตอบไปเมื่อตะกี้ตอนแรกเลยครับว่าเราไม่มีทางที่จะป้องกันมะเร็งได้100%ไม่ว่าคุณจะทำตัวดีแค่ไหนคุณจะออกกำลังกายทุกวันสม่ำเสมอนะครับกินอาหารก็กินคลีนกินดีและไม่เครียดพันธุกรรมคุณก็ดีนะครับทำทุกอย่างดีหมดคุณก็เป็นมะเร็งได้อยู่ดีแต่การดูแลร่างกายให้ดีเนี่ยโอกาสการเป็นมะเร็งมันก็จะลดลงแต่มันไม่ใช่0%ครับไขมันสูง LDL สูงอายุเยอะควรไปตรวจหัวใจแบบละเอียดด้วยหรือเปล่าไม่จำเป็นครับ หัวใจเราจะตรวจละเอียดก็ต่อเมื่อมีอาการเท่านั้น ถ้าไม่มีอาการตรวจไปมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับยินดีกับผู้ติดตาม6.5 4แสนก็ขอบคุณมากนะครับผักเคลช่วยป้องกันมะเร็งจริงหรือเปล่าไม่จริงนะไม่มีอะไรในโลกนี้ป้องกันมะเร็งได้นะ
แล้วถ้าป้องกันก็ตอบเลยนะครับว่ามันต้องทำเป็นระยะเวลานานๆบางคนบอกกินมีงานวิจัยเนี่ยบอกว่ากินเซซามีนแล้วมันสามารถป้องกันมะเร็งได้มันทดลองในหลอดทดลองไม่ได้ทดลองในคนนะแล้วถ้าเอามันทดลองในคนจริงๆคุณก็ต้องถามว่าทดลองในมะเร็งชนิดไหนอามะเร็งปอดไม่ได้มีชนิดเดียวครับมะเร็งปอดมีหลายชนิดคุณจะทดลองมะเร็งชนิดไหนล่ะขั้นไหนอะใช่ไหมแล้วคนไข้เป็นยังไงคนไข้อ่อนแอหรือคนไข้แข็งแรงคนไข้ผู้ชายหรือคนไข้ผู้หญิงคนไข้มีโรคประจำตัวคนไข้ไม่มีโรคประจำตัวแตกต่างกันหมดเลยนะ แล้วบอกว่าป้องกันมะเร็งได้คือมะเร็งบางอย่างมันเกิดเร็วมะเร็งบางอย่างมันใช้เวลาเกิดโน่นเป็นปีโน่นหลายๆปีคุณต้องทดลองไปหลายๆปีครับถึงจะได้คำตอบแต่ถ้าเกิดว่าอยู่ๆคุณบอกว่าเฮ้ยทดลองมาแล้ว5เดือนแล้วได้คำตอบเลยไอ้เนี่ยโกหกแน่นอนแล้วต่อให้ใครสรุปแบบนั้นนะก็บอกได้เลยว่าไม่เข้าใจการสรุปทางวิทยาศาสตร์เลยก็เหมือนกับหมอบางคนที่บอกว่าไอ้เนี่ยมะเร็งหัวใจเกิดจากวัคซีนโควิดแน่นอนมันเกี่ยวข้องกันแน่ๆไอ้อย่างงี้ก็คือถ้าเรียกทางภาษาทางวิทยาศาสตร์นะ ก็บอกเลยครับว่าไม่มีความรู้ทางวิทยาศาสตร์เพียงพอที่จะสามารถสรุปอะไรแบบนั้นได้เป็นการ over claim นะครับคือสรุปเกินจริงเยอะเกินไปนะพวกนี้ก็จะเป็นพวกขี้โม้นะอืม61ปีป่วยลำไส้ใหญ่อักเสบติดเชื้อ H. pylori หลังตั้งรักษาหายแล้วกลายเป็นคนท้องเสียง่ายมากปัจจุบันระวังกินน้ำอาหารที่ไม่สะอาดดีแล้วครับท้องเสียง่ายขอคำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ให้ไปตรวจกับคุณหมอที่รักษาดูนะครับว่าเขาสงสัยว่าเราเป็นอะไรนะอืม ของพวกเนี้ยต้องตรวจให้เข้าใจเลยว่าเราเป็นอะไรนะบางอย่างเนี่ยการกินอาหารให้มันหลากหลายมีโปรไบโอติกอยู่ในนั้นบ้างก็อาจจะพอช่วยเราได้บ้างนะครับลมในท้องเยอะมี panic ด้วยแบบนี้เกิดขึ้นบ้างไหมครับมีเยอะแยะเลยครับ panic ผมเคยทำคลิปไปแล้วก็มีเรื่องไลฟ์เกี่ยวข้องกับ panic ด้วยก็ลองไปดูนั้นนะครับเรื่องลมในท้องเยอะนะกรดไหลย้อนก็ทำให้เป็นแบบนั้นได้ส่วนบางคนก็มีลำไส้แปรปรวนโรคที่เราเรียกว่า irritable bowel syndrome หรือ IBS ผมก็ทำคลิปไปแล้วเช่นกันดังนั้นก็ต้องไปดูว่ามันแก้ยังไงนะครับ กินยาดองเหล้ารักษามะเร็งโอ้นี่มั่วทั้งนั้นเลยครับอืมก็อย่างนี้แหละอย่างที่ผมเคยเล่าในคลิปที่วิเคราะห์ของคุณอ๋อมอัครพลนะครับอ๋อมอัครพันธ์ก็คือถ้าเวลาที่เรารักษาจนมะเร็งมันไม่หายแล้วไม่ตอบสนองต่อการรักษาแล้วคนเราเนี่ยก็จะขวนขวายหาทุกทางบอกลองก็ไม่เสียหายไหนๆหมอก็บอกรักษาไม่ได้ก็จะไปลองกินอะไรแปลกๆมากินคลอรีนไดออกไซด์ซึ่งกินแล้วตายนะก็กินไม่ได้ใช่ไหมครับ หรือไปดื่มน้ำปัสสาวะที่บอกว่าอ้างว่ารักษาโรคมะเร็งได้นะครับหรือไปใช้โน่นยาดองเหล้าสมุนไพรอันนี้คนว่าดีนะครับฉีดนั่นฉีดนี่คนว่าดีไม่มีอะไรดีสักอย่างมันรักษาไม่ได้ครับนะคุณจะเสียเงินเสียเวลากับชีวิตของคุณไปโดยที่คุณไม่ได้อะไรขึ้นมาเลยเป็นการลงทุนที่เสียเปล่าแบบ100%เต็มแต่คนที่เขามาโฆษณาให้คุณฟังเนี่ย เขาจะพูดซะรวยสวยหรูนะครับเหมือนกับเป็นมิจฉาชีพสักอย่างหนึ่งอะนะครับเขาหากินกับความสิ้นหวังของคุณนะหากินกับความสิ้นหวังของคุณแล้วบอกว่าเอ้ยมันต้องทำอย่างนั้นแบบนี้แล้วดีแบบนั้นแล้วดีแต่ว่าไม่ดีนะฮะน้อยเด็กชายสมศรีลืมกุลน้อยใจกลัวคนถ่ายรูปเอาไปโพสต์ลงโซเชียลรู้สึกความอับอายเกิดขึ้นได้ทุกวันนี้เครียดมากอยากจบชีวิต ก็การจะจบชีวิตหรือไม่มันเป็นสิทธิ์ของคุณนะแต่ถ้าถามผมก็รู้สึกว่าถ้าแค่เรื่องแค่นั้นเนี่ยแล้วจบชีวิตเนี่ยมันอาจจะไม่คุ้มค่านะครับทำไมเราต้องให้คนอื่นมาเป็นคนกำหนดชีวิตของเราด้วยคนอื่นเขาทำอะไรแล้วเราจำเป็นจะต้องจบชีวิตผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไรอย่างเช่นถ้ามีคนมาด่าผมด่าเยอะๆเฮ้ยด่าแล้วทำไมเราต้องไปจบชีวิตตัวเองด้วยไม่เห็นเกี่ยวอะไรกันเลยนี่นาทำไมต้องให้คนอื่นมากำหนดชีวิตของผมก็จะด่ามันกลับไปเลยครับบอกว่า เฮ้ยอยากจบชีวิตใช่ไหมก็ไปจบของตัวเองไม่ต้องมาพูดให้ผมฟังผมก็ตัดคนพวกนี้ออกจากชีวิตไม่เกี่ยวอะไรกับเรานะครับยาคุมมีผลกับโรคหัวใจไหมเช่นเรื่องอุดตันมีครับ CT สแกนกับ MRI ที่ไตดูเนื้องอกอันไหนวิเคราะห์ตรงโรคกว่าใช่มะเร็งหรือไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นมะเร็งหรือไม่ใช่มะเร็งจนกว่าจะเจาะชิ้นเนื้อออกมาตรวจครับการตรวจพวกนั้นก็อาจจะบอกได้แค่ว่าแถวนั้นมันใช่มันสงสัยมะเร็งได้หรือเปล่าสงสัยไม่ได้แปลว่าใช่นะครับอืม ทั่วไปเราก็ทำ CT สแกนก็ได้นะขอบคุณลูกช้างที่สนับสนุนมานะครับไมเกรน
เป็นมาเป็นปีเป็นไปหายๆควรไปตรวจกับหมอสมองไหมครับควรครับไมเกรนมันมีวิธีรักษาแต่มันจะมียาอยู่2แบบยาตัวหนึ่งคือยาป้องกันแล้วก็ยาอีกตัวหนึ่งคือยาแก้ปวดยาแก้ปวดให้กินเฉพาะเวลาปวดยาป้องกันต่อให้คุณไม่ปวดคุณก็ต้องกินมันทุกวันด้วยนะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับการใช้ชีวิตด้วยเรารู้ว่าตัวไหนทำให้ไมเกรนกำเริบเราก็ต้องเลี่ยงมันเช่นอดหลับอดนอนทำให้ไมเกรนกำเริบก็อย่าไปอดหลับอดนอนกินข้าวไม่ตรงเวลาไมเกรนกำเริบก็กินให้มันตรงเวลาถูกไหมครับ หรือดื่มน้ำไม่พอมะเร็งมีไมเกรนกำเริบก็ดื่มน้ำให้พอสิแล้วบางคนก็แบบว่าเนี่ยฉันเป็นมาตั้งนานแล้วมันไม่เห็นจะหายสักทีพอไปดูการใช้ชีวิตไม่เห็นออกกำลังกายเลยวันๆนั่งเล่นเกมอยู่จนดึกนะครับหรือว่าข้าวไม่กินน้ำก็ไม่กินแล้วมันเป็นก็สมควรอยู่แล้วนี่นะรักษาไม่หายไม่ได้หมอไม่เก่งนะตัวคุณนะคือทำตัวคุณเองล้วนๆเลยนะก็ต้องไปแก้ไขตรงนั้นด้วยนะฮะเป็นโรคหัวใจโตต้องดูแลรักษายังไงทำตามที่หมอเขาแนะนำนะครับส่วนใหญ่หัวใจโตเนี่ยมันเกิดจากความดันโลหิตที่สูงขึ้นก็ต้องควบคุมความดันให้ดี นะผมเคยทำเรื่องนี้ไปแล้วนะครับทั้งเรื่องความดันโลหิตสูงแล้วก็เรื่องหัวใจโตว่ามันมีกี่แบบทำยังไงกับมันได้บ้างคุณลองไปฟังคลิปนั้นดูนะครับมะเร็งสมองกับมะเร็งหัวใจอันไหนน่ากลัวกว่ากันไม่เคยมีใครเปรียบเทียบกันครับสำหรับผมก็น่ากลัวทั้งคู่นะฮะสมัยเรียนเมื่อ10 ปีก่อนเคยรู้สึกหัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะตรวจ EKG ปกตินี่ไงมันต้องตรวจตอนที่คุณใจสั่นตรวจตอนปกติเนี่ยไม่เกิดอะไรขึ้นหรอกครับปัจจุบันปกติดีเพราะไม่เครียดแบบนี้คือปกติใช่ไหมความเครียดมีผลจริงไหมครับความเครียดมีผลจริงครับอืม แต่บอกแล้วว่าหัวใจจะปกติหรือไม่ปกติ ถ้าเรามีความรู้สึกใจสั่นต้องตรวจตอนใจสั่นถ้าตอนไปตรวจใจไม่สั่นตรวจไม่เจอไม่ได้แปลว่าไม่เป็นอะไรครับเนาะกังวลมากแพ้ยาลดไขมัน Statin ควรจะทำอย่างไรคอเลสเตอรอลรวม248 LDL 175ถ้าคุณทดลอง Statin มาหลายตัวเช่นทดลอง Rosuvastatin หรือว่า Pitavastatin แล้วมันยังมีปัญหาอยู่ก็ลอง Ezetimibe ดูถ้าตัวนี้ไม่ได้ก็ต้องเป็นยาฉีดครับ PCSK9 inhibitor นะครับ อืมยกตัวอย่างเช่น Evorokimab อย่างเงี้ยก็สามารถฉีดได้มันมียาฉีดนะมันไม่ได้แปลว่าเราหมดทางรักษาเราก็มียารักษาตัวอื่นหรือถ้าเกิดอยู่ที่อเมริกาก็จะมียาตัวหนึ่งชื่อ Bempedoic acid เป็นยากินตัวหนึ่งใช้กับคนที่ไม่สามารถกินสเตตินได้ก็จะมี2ช้อยส์นะ Bempedoic acid หรือว่าฉีด PCSK9 inhibitor นะครับวัคซีนโควิดตัวใหม่ใกล้ออกหรือยังน่าจะเดือนตุลาคมนะครับ มะเร็งอะไรขึ้นเป็นน้อยที่สุดน้อยกว่ามะเร็งหัวใจมันตอบไม่ได้เหมือนกันครับผมไม่ค่อยได้สนใจว่าอะไรน้อยสุดอะไรมากสุดนะแต่ว่ามันเป็นขึ้นมาก็ต้องรักษาตามที่สิ่งที่เราเจอนั่นแหละเนาะเป็นมะเร็งแล้วเลือกรักษาประคับประคองหาความสุขในช่วงเวลาที่เหลือจะเจ็บปวดมากไหมมันก็แล้วแต่คนครับถ้าเกิดว่าจิตใจคนไหนนี่มันอ่อนแอมากๆก็จะเจ็บปวดมากหน่อยนะครับแต่รักษาแบบประคับประคองมันก็จะมียานะเราเจ็บปวดเราก็ใช้ยานะ มะเร็งกระเพาะอาหารรักษายังไงก็จะมีทั้งการให้เคมีบำบัดแล้วก็การผ่าตัดครับขึ้นอยู่กับระยะของมันกินยานอนหลับทุกวันวันไหนไม่ได้กินนอนไม่หลับมีปัญหาแน่นอนครับระยะยาวมีปัญหาต่อสมองนะฮะผมเคยพูดไปแล้วในเรื่องนี้นะฮะที่แชร์ว่าเป็นมะเร็งให้งดน้ำตาลเท็จครับผมเคยทำไปแล้วนะครับว่าเวลาที่เราเป็นมะเร็งอะไรก็แล้วแต่ในโลกเนี้ยมีอาหารอะไรที่ควรหรือไม่ควรกินน้ำตาลไม่ใช่ปัญหา บางคนจะบอกว่าน้ำตาลเป็นอาหารของมะเร็งก็คือไม่ใช่ครับนะบางคนก็จะอ้างเนี่ยหมอพูดมาได้ไงไม่รู้จัก Warburg Effect กูรู้ว่า Warburg Effect แล้วรู้จักหรือเปล่าว่า Warburg Effect คืออะไรนี่นะใช่ไหมแต่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับน้ำตาลคุณจะกินน้ำตาลคุณก็กินได้นะครับคุณกินน้ำตาลวันนี้มะเร็งมันไม่ได้โตขึ้นพรุ่งนี้ถ้าคุณไม่กินน้ำตาลมะเร็งมันก็โตขึ้นอยู่ดีหรือคุณบอกว่าจะอดอาหารให้มะเร็งมันเหี่ยวไปเลยได้ไหมเซลล์ธรรมดาของคุณจะตายก่อนมะเร็งแล้วนะฮะ อืมดังนั้นเนี่ยถ้าคุณเป็นมะเร็งอะไรขึ้นมานะอาหารคุณกินได้ทุกอย่างขอให้มันสุกสะอาดแล้วกันนะครับเจอก้อนหลังแขนท่อนบนลูกเทนนิสต้องพบแพทย์ด้านไหนแพทย์ทั่วไปครับให้เขาไปตรวจดูก่อนว่าเป็นอะไรหรือแพทย์ผ่าตัดศัลยกรรมทั่วไปก็ได้
ผ่าหัวใจผ่ายังไงหัวใจยังทำงานอยู่ตอนผ่าไหมครับก็มีทั้งแบบทำงานแล้วก็ไม่ทำงานแล้วครับผ่าเนี่ยก็จะมีผ่าได้หลากหลายแบบถ้าเป็นผ่าเล็กก็อาจจะมีการผ่าช่องเล็กๆตรงข้างๆนี้นะครับเพื่อส่องกล้องเข้าไปในหัวใจก็ได้ถ้าผ่าใหญ่ก็จะผ่ากรีดตรงเนี้ยแล้วแหวกออกเหมือนคุณเคยดู Transformers ไหม Optimus Prime ที่มันมีก้อนแร่อยู่ข้างในเขาเปิดแล้วเปิดแบบเนี้ย หรือใครเคยดู Guyver อะ Guyver ก็เปิดอย่างเงี้ย2ข้างนะเปิดอย่างงี้เลยแล้วก็แหวกออกมาเห็นหัวใจ1อันยังเต้นอยู่ถ้าอยากจะให้มันไม่เต้นก็สามารถทำได้เราก็จะใส่เครื่อง Cardiopulmonary Bypass หรือ Bypass Machine มีการจิ้มสาย2อันเข้าไปในหัวใจ1อันดูดเลือดออกมา1อันใส่เลือดเข้าไปนะครับแล้วก็จะฉีดยาให้หัวใจมันหยุดเต้นนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นโพแทสเซียมฉีดโพแทสเซียมให้หัวใจหยุดเต้น มันจะได้ผ่าตัดได้ง่ายๆ แต่บางกรณีเราก็ไม่ทำแบบนั้นเราก็จะให้หัวใจมันเต้นอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละแล้วก็ผ่าไป อันนี้ก็จะทำแบบไหนนั้นขึ้นอยู่กับคุณผ่าอะไรแล้วก็ขึ้นอยู่กับหมอที่คุณรักษาอยู่ด้วยเขาจะทำแบบไหนก็ลองไปสอบถามนั่นนะฮะส่งขันยูทูบไม่เป็น2ทางนี้ก็ขอบคุณครับคุณไออันตุกนะครับหรือตักสักอย่างหนึ่งนี่แหละของคุณกีวีที่ส่ง friendship necklace มาให้นะฮะ chiropractic ที่อเมริกาเป็นศาสตร์ในการยอมรับทางการแพทย์ไหมก็ปกติเรายอมรับ chiropractic อยู่แล้วแต่ว่าต้องมีใบประกาศนียบัตรที่ถูกต้องนะฮะถ้าไม่มีใบแล้วคุณไปทำอันนี้คือไม่ยอมรับแล้วผิดกฎหมายด้วยนะครับเหมือนที่ไทยถ้าคุณไม่มีใบเนี่ยผมว่าไม่ควรทำ PAC มีโอกาสแปลเปลี่ยนเป็น AF หรือเปล่า AF อันตรายไหม AF อันตรายครับมันตายได้เหมือนกันแล้วก็ทำให้เลือดอุดตันในสมองได้นะใครไม่รู้ว่า AF คืออะไรมันคือ atrial fibrillation หมายความว่าห้องหัวใจด้านบนเนี่ยมีการสั่นพริ้วนะโดยปกติห้องหัวใจมันควรจะบีบตามอย่างเงี้ยแต่ถ้ามันมั่วๆอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เลือดมันออกไปจากหัวใจตรงนั้นไม่ดีถ้ามันอยู่ตรงนั้นนานๆมันก็จะเกิดเป็นริ่มเลือดขึ้นมาแล้วมันก็สามารถที่จะหลุดลอยไปอุดตามที่ต่างๆโดยเฉพาะสมองถ้าอุดที่สมองก็บายๆจบเลยนะครับอาจจะเสียชีวิตด้วยนะฮะ PAC มันจะกลายไปเป็น atrial fibrillation ได้หรือเปล่าส่วนใหญ่ก็ไม่นะครับแต่ก็มีความเกี่ยวข้องกันในบางกรณีเท่านั้นเองอืมเพื่อนรุ่นน้องเสียไปเมื่อต้นปีเป็นเนื้องอกเบียดหัวใจจากต่อมไรท่อโดยโตผิดปกติรักษาแบบมะเร็งไม่แน่ใจอันนี้ตอบไม่ได้เลยครับก็ต้องรู้ว่าเป็นอะไรก่อนเนาะการรักษาด้วยยีนบำบัดต้องเป็นมะเร็งระยะไหนวิธีนี้รักษาไม่ได้ยีนบำบัดเนี่ยรักษาไม่ได้ในปัจจุบันนี้เรายังใช้มันไม่ค่อยได้เท่าไหรนะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับชนิดของสิ่งที่เราต้องการรักษาเท่านั้นด้วยดังนั้นต้องสอบถามคุณหมอที่เขาดูแลอยู่ยีนบำบัดเท่าที่ผมทราบนะยังไม่สามารถเอามาใช้รักษามะเร็งได้ในตอนนี้นะ ความดันปอดสูงเกี่ยวกับหัวใจอย่างไร เพราะหมอที่ทำการเอ็กโคบอกว่าอาจจะส่วนหัวใจแต่ต้องพบแพทย์ประจำตัวก่อนถูกต้องแล้วปัจจุบันแอสไพรินและยาลดความดันทุกวันความดันปอดสูงอะมันมีหลายเหตุผลนะฮะคืออันเนี้ยหมายถึงความดันเส้นเลือดในปอดมันสูงนะถ้าเกิดความดันเส้นเลือดในปอดสูงเนี่ยวิธีในการวินิจฉัยที่ดีที่สุดก็คือการสวนหัวใจเข้าไปแล้วก็วัดความดันจากในช่องหัวใจเลยว่ามันสูงจริงหรือไม่จริงนะครับ ขั้นแรกเขาอาจจะทำการตรวจอัลตราซาวด์หัวใจหรือเอ็กโคก่อนเพื่อวัดความดันเบื้องต้นแต่อันนั้นน่ะมันเป็นการวัดทางอ้อมไม่ใช่การวัดจริงๆมันก็จะตอบไม่ได้ชัดเจนก็ต้องส่งเอาสายเนี่ยเข้าไปวัดในหัวใจนะครับแล้วการที่เส้นเลือดของปอดเนี่ยมันมีความดันที่สูงมากมันก็จะทำให้หัวใจห้องขวาต้องบีบตัวลำบากมากขึ้นนะครับแล้วมันก็จะวายได้นะ ถ้าเราย้อนกลับไปในช่วงเวลาที่เราเรียนชีววิทยาหรือเรียนอะไรเกี่ยวกับร่างกายมนุษย์เนี่ยหัวใจของเรามันมี4ห้องใช่ไหมห้องข้างขวาเนี่ยจะเป็นห้องที่รับเลือดที่มันใช้ออกซิเจนเรียบร้อยแล้วจากอวัยวะต่างๆมาแล้วมันก็จะบีบเอาไปที่ปอดเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนก๊าซเอาออกซิเจนเข้าเลือดเอาคาร์บอนไดออกไซด์ออกไปจากเลือดแล้วก็ส่งผ่านไปห้องซ้ายซึ่งห้องซ้ายก็จะบีบไปเลี้ยงทางร่างกายทีนี้ไอ้เส้นเลือดที่ออกจากหัวใจห้องขวาเนี่ยคือเส้นเลือดที่จะไปปอดเส้นเลือดเส้นนี้ถ้ามีความดันสูงมากๆเนี่ย นะหัวใจก็ต้องทำงานหนักในการบีบไปเยอะๆอย่างเงี้ยก็จะมีปัญหาได้นะครับซึ่งโรคความดันในปอดสูงผมเคยทำคลิปไปแล้วให้ลองย้อนไปฟังคลิปนั้นดูนะครับกี่โมงแล้วตอนนี้ที่อเมริกา10โมง15นาทีนะฮะหาวแล้วตะกินทีใต้คางช่วยด้วยก็ก็นวดเอาแล้วกันเนาะยินบำบัดยังไม่ได้ทำครับไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีนั้น
คุณอ๋อมไม่ได้เป็น Cardiac Angiosarcoma แล้วยังไงอะครับเออผมไม่ได้สนใจว่าเขาจะเป็นสิ่งไหนนะแต่ผมสนใจแค่ว่าข้อมูลมันมีให้ผมวิเคราะห์ได้แค่ไหนเขาอาจจะเป็น Cardiac Rhabdomyosarcoma Cardiac Chondrosarcoma ก็ได้หรือเขาอาจจะเป็น Thymoma Thymocarcinoma ได้ทั้งหมดเลยก็เป็นอะไรก็ได้แต่ประการที่ผมเอามาวิเคราะห์คือสิ่งที่คุณอ๋อมออกมาสิ่งที่มีข้อมูลในข่าวมีอะไรบ้างนะบางคนจะบอกว่าเฮ้ยมันไปฟังมาอีกช่องหนึ่งไอ้ช่องเขาบอกว่าเป็นมะเร็งไทมัส ข้อนั้นบอกว่าเป็นมะเร็งปอดอีกคนหนึ่งบอกว่าเอ้ยมะเร็ง cardiac rhabdomyosarcoma หรือเปล่าหรือเป็น atrial myxoma ที่มันใหญ่มากๆแล้วไปกดตรงนั้นตรงนี้มันก็เป็นได้หมดทุกอย่างแต่ผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าเราวิเคราะห์จากข้อมูลที่มีเท่านั้นจะถูกหรือไม่บอกไม่ได้ถูกไหมอืมส่วนคนที่มาแบบบอกว่าเอ้ยมันผิดตรงนั้นผิดตรงนี้ก็คือถ้าในอนาคตมีข้อมูลอันใหม่ออกมาผมก็เอาตรงนั้นมาเล่าอีกรอบหนึ่งก็ได้มันไม่ได้มีอะไรประหลาดนะครับคนเราเนี่ยจะวิเคราะห์ไปทางไหนมันขึ้นอยู่กับข้อมูลที่เรามีเมื่อก่อนเราตอบอย่างหนึ่งตอนนี้เราเปลี่ยนใจก็ไม่ได้แปลกอะไรเพราะว่าข้อมูลของเรามันเปลี่ยนไปนะฮะอืมดังนั้นตรงเนี้ยก็ต้องแล้วแต่ว่าออกมาให้ข้อมูลอะไรที่เราสามารถตอบได้นะครับดื่มน้ำจากเครื่องกรองหรือน้ำขวดดีกว่ากันเหมือนกันนะครับ ติดนิสัยกินแล้วนอนอันตรายไหมครับก็อันตรายได้ครับอือันนี้อะไรนอนน้อย4-5 ชั่วโมงความดันสูงกว่าปกติอืมหายใจสะดวกขึ้นเสี่ยงเป็นโรคหัวใจไหมครับเสี่ยงครับแต่เสี่ยงตอนไหนอันนี้ตอบไม่ได้เนาะขอบคุณคุณสรินนะครับที่สนับสนุนมานะอยากได้ลูกโป่งเราก็จะให้ลูกโป่งและให้นี่ไปด้วยนะครับนี่จริงๆถ้ามีคอนเฟตติก็อยากจะให้แต่ไม่มีนี่ขอบคุณคุณฟรงนะครับที่ส่งกุหลาบมาให้นะฮะ ส่วนหัวใจความดันในหัวใจกับในปอดมาแล้วเป็นเพราะ ASD ตอนนี้รอผ่าตัดก็ขอให้ผ่าตัดสำเร็จไปด้วยดีๆนะครับคนส่วนใหญ่ขาดวิตามินดีและ B12 สามารถทานเสริมได้เลยจริงครึ่งไม่จริงครึ่งครับคนส่วนใหญ่ขาดวิตามินดีเนี่ยมักจะจริงแต่ขาดวิตามินดี B12 เนี่ยไม่จริงเลยคนส่วนใหญ่ไม่มีทางขาดวิตามิน B12 ยกเว้นว่าคุณเป็นพวกที่กินแต่พืชอย่างเดียวไม่กินสัตว์เลยแม้แต่น้อยนะครับโอกาสเกิดขาด B12 จะสูงแต่คนทั่วไปไม่ขาดครับ เวย์โปรตีนที่ Amway คิดกันมันช่วยได้จริงหรือว่าแค่กระแสเวย์โปรตีนมันช่วยอะไรอะนะครับถ้าคุณกินโปรตีนให้เพียงพอคุณก็จะสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้ถ้ามีการออกกำลังกายแต่ถ้าเกิดบอกว่าเฮ้ยเราอยากจะสร้างกล้ามเนื้อกินเวย์โปรตีนดีหรือเปล่าคำตอบคือไม่ดีครับเพราะว่าประการแรกในการสร้างกล้ามเนื้อคุณต้องไปออกกำลังก่อนไม่งั้นกินโปรตีนเข้าไปไม่ได้ช่วยอะไรเนื่องจากว่ามันต้องมีคำสั่งว่าร่างกายจำเป็นจะต้องเอาโปรตีนไปสร้างอะไรสักอย่างเช่นในกรณีนี้คือสร้างกล้ามเนื้อ ถ้าไม่มีชุดคำสั่งนี้มันก็ไม่สร้างต่อให้คุณกินโปรตีนเข้าไปให้ตายยังไงมันก็ไม่สร้างมันก็จะขับทิ้งออกมาคุณก็จะเสียเงินฟรีนะครับคำสั่งในการสร้างกล้ามเนื้อก็มาจากการออกกำลังกายนะครับร่างกายก็จะสร้างสารต่างๆมาบอกว่าเฮ้ยเราต้องมีการซ่อมแซมกล้ามเนื้อต้องการสร้างมันให้มันใหญ่ขึ้นดังนั้นถ้าเรามีวัตถุดิบในที่นี้ก็คือเวย์โปรตีนเข้าไปมันก็จะเอามาสร้างแต่ถ้าเกิดมันไม่มีคำสั่งสร้างมาแล้วคุณกินเวย์โปรตีนกินคอลลาเจนกินอะไรเข้าไปเนี่ยมันก็ฉี่ออกมาหมดนะหนังสือพัฒนาตัวเองผมไม่มีครับ B รวมที่มี inositol 150โคลิน50ทำให้ค่าฟอสฟอรัสสูงขึ้นได้ไหมไม่ได้ครับผนังหัวใจมีรูเล็กมากไม่ปะจะอันตรายหรือเปล่าก็มักจะไม่อันตรายครับแต่ตรงนี้ก็ต้องถามหมอที่เขารักษาอยู่นะครับผมไม่สามารถตอบแล้วก็การันตีให้คุณได้ว่าจะต้องปลอดภัยนะฮะมะเร็งเต้านมตอนนี้ลามขึ้นสมองนะครับอยากถามว่าเจ็บปวดหรือเปล่าก็ถามเจ้าตัวเลยครับว่าเจ็บปวดหรือเปล่านะฮะของพวกนี้เราถามเราก็ดูที่คนไข้ได้นะฮะ คุณ NF เป็นพยาบาลพิเศษที่ศิริราชอธิบายเขากับอาจารย์แพทย์อีกผมว่าอาจารย์แพทย์เขาอาจจะไม่มีเวลาอธิบายก็ได้ครับมันเลยไม่เข้าใจเนาะขอบคุณคุณมิมี่นะครับที่สนับสนุนมานะครับมินิ
คุณมินิก็คือแปลว่าตัวเล็กเราอยากจะได้ลูกโป่งเราก็ให้ลูกโป่งเนาะช่องเรานี่มีแจกลูกโป่งกันเยอะนะใครอยากได้ก็มาขอแล้วกันนะครับเจาะชิ้นเนื้อตรวจถ้าเป็นมะเร็งแล้วจะทำให้เชื้อแพร่กระจายเลยไม่กล้าเจาะไม่ได้ครับคือมันต้องเจาะอยู่ดีเราไม่ได้กลัวว่าการเจาะแล้วมันจะแพร่กระจายนะอืมแต่ถามว่ามันมีมูลไหมมีแล้วมีมูลอยู่แค่อย่างเดียวที่เดี๋ยวนี้เรากังวลมากๆก็คือมะเร็งที่เราเรียกว่า mesothelioma mesothelioma เป็นมะเร็งเยื่อหุ้มต่างๆโดยเฉพาะเยื่อหุ้มปอดพวกนี้เนี่ยถ้าเราเจาะไม่ดีเนี่ยมันจะมีปัญหาหนึ่ง นะครับเรียกว่า tract metastasis นะครับคือเราต้องเข็มเนี่ยเจาะเข้าข้างๆเพื่อไปเอาชิ้นเนื้อของเยื่อหุ้มปอดมาตรวจถ้าเราเจาะแล้วมันมีซิกแซกมันมั่วไปอย่างเงี้ยหรือเจาะไม่ดีเงี้ยมะเร็งเนี่ยมันจะออกมาตามรูตรงนี้ได้แล้วมันก็จะแพร่กระจายได้เร็วกว่าเดิมนะครับอันนี้เราก็จะกลัวนะแต่ว่าถ้าไม่เจาะก็ไม่ได้ครับเพราะว่าเราต้องรู้ก่อนว่าเป็นมะเร็งอะไรถ้าเราไม่เจาะแล้วเรารักษามันก็รักษาไม่ถูกนะครับขอบคุณพี่แอ๋วนะครับที่สนับสนุนมานะฮะพี่แอ๋วนี่ก็โตแล้วก็อยากได้ลูกโป่งเหมือนกันเนาะ เรารู้คนบางคนก็อยากได้ลูกโป่งอืมความดันสามารถถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้หรือเปล่ามีโอกาสนะฮะกรดไหลย้อนเวลานอนกลางคืนทำไมเสียงท้องร้องวืดๆนอนไม่หลับเลยทำยังไงถึงจะหายมีคลิปเรื่องกรดไหลย้อนแล้วครับกรุณาไปฟังด้วยนะในนั้นสอนไว้อยู่แล้วว่าต้องทำยังไง เวลาที่เราหาคลิปของผมเนี่ยให้เราพิมพ์คีย์เวิร์ดแล้วก็ตามด้วยชื่อผมนะมันก็จะขึ้นมาซะส่วนใหญ่แล้วเราก็ไปดูนะครับถ้าสงสัยหลังจากฟังจบแล้วก็ถามไว้ในคลิปนั้นก็ได้ผมจะให้อันนี้อันนี้เป็นคลิปเรื่องกรดไหลย้อนที่ผมทำก็ลองไปดูนะครับพิมพ์ไปให้ละติดตามมานานมีข้อเสียไหมโอ้โหข้อเสียผมเยอะแยะไปหมดนะครับผมเป็นคนขี้หงุดหงิดนะแล้วก็เกรียนมาเกรียนกลับชนกลับตรงๆโดยที่ไม่อ้อมค้อมเลยนะครับ แล้วก็ใครมาว่าผมก็จะว่าเขากลับนะใจร้อนผมเป็นคนใจร้อนมากถึงมากที่สุดนะครับแล้วก็จะขี้รำคาญใครที่ถามมาซ้ำๆซ้ำๆอยู่เรื่อยๆเนี่ยก็จะไม่เอาละนะนี่คือข้อเสียข้อที่ใหญ่ที่สุดของผมนะผมเป็นคนใจร้อนมากๆนะครับอืมเวลาปวดไหล่แล้วมีความรู้สึกเหมือนเส้นเอ็นมันเคลื่อนเป็นคลื่นๆเดาเองนะฮะว่ามันเกิดจากความเครียดนอกจากระวังไม่ให้ตัวเองเครียดมากมีวิธีอื่นแก้หรือเปล่า ผมว่าอาจจะต้องไปออกกำลังกายหรือต้องไปดูว่าบริเวณนั้นคุณทำอะไรผิดท่าหรือเปล่าเส้นเอ็นมันถึงเป็นเคลื่อนๆแบบนั้นได้นะครับเยื่อหุ้มปอดข้างขวาหนาเล็กน้อยอันตรายหรือเปล่าต้องขึ้นอยู่กับสาเหตุว่ามันหนาได้ยังไงนะครับบางทีเนี่ยหาสาเหตุไม่เจอเราก็ไม่ต้องทำอะไรเราก็ตรวจติดตามอาการไปเรื่อยๆด้วยอาจจะทำ CT สแกนหรือเอ็กซเรย์อะไรก็แล้วแต่ต้องสอบถามหมอที่เขาดูแลอยู่นะครับ มีก้อนตรงคอพอกดแล้วมันเด้งแล้วกลับมาที่เดิมเป็นอะไรหรือเปล่าถ้าไม่แน่ใจอันนี้ต้องไปตรวจดูนะส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยได้อันตรายอะไรเท่าไรนะครับแต่ถ้ามันมีขนาดโตขึ้นมันเจ็บหรือมันแข็งเป๊กเลยอย่างเงี้ยอันเนี้ยต้องไปผ่าตัดดูนะครับว่ามันเป็นอะไรกันแน่เนาะอายุ13อันนี้แปลกมากปกติอายุ13ไม่น่ามาดูผมเนาะเราแก่กว่ากันตั้งมหาศาลตั้งหลายปีห่างกันโน่น29ปีเลยนะครับ เป็นผนังหัวใจรั่วตอนนี้ใส่บอลลูนมา4 ปีแล้วในอนาคตมีโอกาสจะโรคกำเริบหรือเปล่าเอ่อไม่น่านะครับถ้าเกิดว่าผนังหัวใจรั่วแล้วเราไปอุดมันเรียบร้อยแล้วเนี่ยไม่ควรจะเป็นอีกนะครับถ้าเป็นมะเร็งรู้ว่าจะตายวันไหนจะเครียดกับวางแผนชีวิตอย่างไรแค่คิดก็เครียดแล้วมันเครียดแต่มันทำอะไรไม่ได้ครับคือผมก็จะคิดแบบนี้ว่าถ้าเราเครียดแล้วเราทำอะไรไม่ได้เปลี่ยนแปลงมันไม่ได้สิ่งที่เราเปลี่ยนแปลงได้ก็คือความคิดตัวเองเอาไปทำอย่างอื่นเสียดีกว่าถ้าผมอยากจะไปเที่ยวผมก็ไป นะถ้าอยากเล่นดนตรีก็เล่นทำไมเราจะต้องมานั่งแบบสมมุติว่าผมมีเวลาว่างเยอะๆอย่างเงี้ยหนังสือเล่มหนึ่งนะมันเป็นหนังสือที่อ่านแล้วเครียดมีแต่ฆาตกรรมทั้งเล่มเลยกับหนังสืออีกเล่มหนึ่งอ่านแล้วมีความสุขผมก็เลือกอ่านเล่มที่มันมีความสุขผมไม่เลือกอ่านเล่มที่มันเครียดทำไมอะมันไม่ได้มีประโยชน์มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรให้มันดีขึ้นเลยนะครับอืมเมื่อไหร่จะรีวิวน้ำหอมอีกตอนนี้ยังไม่มีน้ำหอมใหม่ครับมีแต่น้ำหอมเก่าไม่มีอะไรให้รีวิวเนาะ ปัจจุบันมีหัวใจเทียมกับปอดเทียมหรือยังครับมีครับแต่ว่าไม่สามารถที่จะใส่ไปได้ตลอดชีวิตครับต้องไปเจาะเลือดพยาบาลบอกหาเส้นเลือดยากมากมีคำแนะนำในการให้หาง่ายไหม
เล่นเวตครับยกน้ำหนักเรื่อยๆเดี๋ยวเส้นเลือดมันจะมาเองนะครับอืมฉายรังสีบริเวณทรวงอกมีผลกับการเกิดมะเร็งในอวัยวะข้างเคียงไหมครับมีได้ครับโดยเฉพาะพวกบางคนเนี่ยจะเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองชนิดว่าที่เรียกว่า Hodgkin lymphoma ซึ่งหนึ่งในการรักษาเนี่ยอาจจะมีการฉายแสงและไอ้พวกเนี้ยในอนาคตบางคนกลายมาเป็นมะเร็งชนิดอื่นได้เช่นกันครับ ปอดติดเชื้อแบคทีเรียก็ไม่มีอะไรพิเศษครับพวกนี้ก็คือมีเชื้อแบคทีเรียมันเข้าไปในปอดเราแล้วก็ทำให้เกิดการติดเชื้อตรงๆไม่ได้มีอะไรพิเศษพิสดารนะบางกรณีก็จะมีอาการหนักนะครับจำเป็นจะต้องใส่ท่อช่วยหายใจถึงแม้ว่าจะรักษาตรงกับเชื้อแบคทีเรียมันก็ตายได้เหมือนกันนะครับบางกรณีก็เป็นแบบช้าๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปนั่นก็ขึ้นอยู่กับเชื้อว่ามันเป็นเชื้ออะไรนะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับคนไข้แข็งแรงแค่ไหนด้วยนะครับบางคนอายุน้อยเป็นโรครุนแรงก็ตายได้เหมือนกันนะครับ แฟนเป็นหัวใจโตเหมือนกันอยากรู้ว่าทำไมตื่นนอนมาร่างกายถึงขึ้น Body Battery Very Low ฮะอันนี้ไม่เข้าใจเหมือนกัน Body Battery คือมันคืออะไรอะอันนี้ตอบไม่ได้ครับไม่เข้าใจคำถามเลยต้องถามมาใหม่นะครับคุณเพ็ญพัฒน์มะเร็งเซลล์สืบพันธุ์ในอกผ่าออกไปแล้วปอดข้างซ้ายแต่โผล่มาเป็นหน้าอก3เซนปอดซ้าย2เซนหมอให้ฉายรังแสร่วมกับพิกัดมีโอกาสหายไหมมีครับแต่แค่ไหนเนี่ยตอบไม่ได้เหมือนกันนะครับต้องลองไปสอบถามหมอที่รักษาดูนะฮะ ยีนบำบัดปัจจุบันมันยังใช้ไม่ค่อยได้อะครับคือยีนบำบัดเนี่ยวิธีในการที่เขาทำเอาหลักการก่อนหลักการก็คือมันมียีนบางตัวที่มันมีความผิดปกตินะครับแล้วเราต้องการไปเอายีนตัวนั้นออกนะแล้วเอายีนที่มันปกติใส่เข้าไปแทนวิธีในการทำก็คือเราต้องสร้างยีนตัวที่เราต้องการขึ้นมาก่อนแล้วเอาใส่เข้าไปในไวรัสบางชนิดนะครับเราจะเรียกมันว่าเวกเตอร์ แล้วก็ฉีดไวรัสนี้เข้าไปในร่างกายให้ไวรัสที่มันไปติดเชื้อไอเซลล์ที่ผิดปกติของเราแล้วก็ส่งยีนเข้าไปแก้ไขยีนตัวนั้นนี่คือวิธีในการทำยีนบำบัดซึ่งมันจะได้ผลแค่ถ้ายีนตัวนั้นมันไม่ได้ขนาดใหญ่ขึ้นไปถ้ายีนตัวนั้นมันขนาดใหญ่มากๆผิดปกติเยอะๆเนี่ยมันยัดเข้าไปในไวรัสไม่ได้ครับอืมมันยัดไว้ในไวรัสไม่ได้ก็จะไม่สามารถแก้ไขโรคนั้นได้มันต้องผิดปกติที่จุดเดียวเล็กๆเนี่ยเราจะสามารถแก้ไขได้นะครับ คนไข้มะเร็งที่ได้มอร์ฟีนหมายถึงระยะท้ายเสมอไปไหมครับเรียกว่าร้อยทั้งร้อยน่าจะใช่ครับมะเร็ง10เซนอยู่ในหัวใจได้ยังไงตอบไม่ได้ครับมันอาจจะไม่ได้อยู่ข้างในหัวใจมันอาจจะขยายออกไปข้างนอกก็ได้นะฮะขอบคุณคุณอิ๋วสังสนิทนะครับที่ส่งกุหลาบมาให้มหาศาลเลยเดี๋ยวเราจะไปปลูกเนาะกุหลาบนี่ผมก็ชอบกินชากุหลาบนะแล้วก็มีน้ำหอมกลิ่นกุหลาบได้ด้วยเหมือนกันเราก็ชอบเนาะ จริงๆกุหลาบนี่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้น้ำหอมกลิ่นกุหลาบที่แบบฉีดไปแล้วดูหรูดูไฮโซเนี่ยลองไปเอาของ Initio นะครับ Initio Atomic Rose นะครับตัวนี้ดูไฮโซเลยทีเดียวลองไปดมดูความดันช่วงเช้าจะสูงตลอดเวลาความดันช่วงบ่ายจะปกติอันนี้ก็ไม่ดีครับมันควรจะปกติตลอดเวลานะฮะนั้นอันนี้จะต้องปรับไปหาหมอด้วยซ้ำไว้ว่าเราทำไมดูแลแล้วมันยังสูงอยู่นะครับ มะเร็งระยะไหนที่ควรทำใจทุกระยะควรทำใจครับเพราะว่าโลกเรามันไม่แน่นอนนะฮะมะเร็งในบางครั้งหัวใจเต้นแบบวูบแต่ไม่ค่อยบ่อยควรไปหาหมอหรือเปล่าควรเสมอครับควรจะต้องสอบถามว่าเป็นอะไรนะฮะผมเคยทำคลิปไปแล้วว่าหัวใจเต้นผิดปกติเนี่ยมันจะต้องระวังอะไรบ้างหรือต้องวินิจฉัยว่าเป็นยังไงคือคุณจะต้องไปดูว่าจับชีพจรตัวเองแล้วเขียนเขียนออกมาให้ได้เลยว่าการเต้นมันสม่ำเสมอขนาดไหนเพราะว่าถ้าเราบอกได้เนี่ยมันจะสามารถเดาได้เลยว่าเป็นโรคอะไร นะเพราะว่าบางครั้งไปหาหมอปุ๊บตอนนั้นหัวใจเต้นปกตินี่นะวัดออกมาก็ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่นาแล้วเรากลับมาบ้านเราก็สงสัยตกลงมันเป็นอะไรกันแน่ของพวกนี้วินิจฉัยเองได้นะครับถ้าเราจับชีพจรเป็นซึ่งผมเคยสอนไว้ในคลิปนั้นแล้วว่าจับยังไงนะฮะก็ลองวาดออกมาดูว่าเป็นแบบไหนนะฮะขอบคุณไอศกรีมจากคุณสิริอรดาด้วยนะครับมีอาการทางหัวใจเต้นเร็วหน้ามืดเหมือนจะเป็นลมไป ER เจอ EKG ผิดปกติหมอเลยฉีดอะดรีโนซีนหัวใจเลยกลับมาปกติมอนิเตอร์แล้วเอโคปกติคืออาการอะไร นี่เรียกว่า supraventricular tachycardia ครับมันเกิดขึ้นได้โดยที่ไม่มีเหตุผลอะไรนะฮะบางคนก็ต้องไปหาเหตุผลเช่นเป็นไทรอยด์เป็นพิษหรือเปล่ากินยาบางตัวที่มีการกระตุ้นเยอะๆนะฮะ
เช่นกินคาเฟอีนเยอะเกินไปนะครับหรือกินยาลดความอ้วนบางตัวเนี่ยก็จะมีแบบนี้กินยาไทรอยด์ที่เยอะเกินไปนี่หรือบางคนเกิดจากการใช้ยาโรคหอบหืดเป็นตัวยาพ่นนะกลุ่มเบต้าแอโกนิสต์พวกเนี้ยหรือบางคนเนี่ยเป็นนักกล้ามแล้วอยากจะไปลดไขมันให้มันลีเร็วๆก็ไปกินยาเคลนบิวเทอรอลอย่างเงี้ยหรือกิน T3 T4 กินคู่กับเคลนบิวเทอรอลอย่างนี้ก็ยิ่งแล้วไปใหญ่ก็เกิดแบบนั้นได้นะครับถ้ามันเป็นบ่อยเนี่ยอาจจะต้องไปจี้ไฟฟ้าหัวใจให้มันหายไปนะแต่ถ้ามันไม่ค่อยเป็นบ่อยก็ไม่เป็นไร Echo กับวิ่งสายพานได้ผลเหมือนกันไม่ได้ครับคนละอย่างกันเลยนะครับอืมก็ขึ้นอยู่กับหมอเขาสงสัยอะไร Echo จะดูลักษณะของหัวใจนะครับวิ่งสายพานเนี่ยอาจจะดูแบบดูลักษณะของหัวใจก็ได้หรือบางกรณีเขาตรวจ EKG ก็จะดูการทำงานหรือการนำไฟฟ้าของหัวใจครับมันคนละอย่างกันเนาะถ้าตายได้คงดีอยู่ไปก็ทรมานอืมอันนี้ก็แปลกดีเหมือนกันเพราะว่าบางทีบางคนคิดว่าตายไปแล้วมันจะไม่ทรมานแต่คุณไม่รู้หรอกเพราะว่ามันไม่มีใครที่ตายไปแล้วก็ย้อนกลับมาเหมือนเดิมแล้วบอกว่าไม่ทรมานได้แต่ผมบอกไว้เลยนะครับมันมีคนหลายๆคนที่คิดในหัวว่าอยากจะฆ่าตัวตายแล้วก็กระโดดตึกแต่มันจะมีแว็บหนึ่งตอนกระโดดลงไปแล้วไม่อยากตายแล้วแล้วบังเอิญรอดมาได้รอดมาได้แบบปกติก็มีกับรอดมาได้แล้วว่าขาหักตลอดชีวิตเดินไม่ได้แย่กว่าเดิมก็มีเหมือนกันแต่ก็ไม่กล้าทำอีกแล้วเพราะว่ารู้ตัวว่าจริงๆไม่ได้อยากตายนะครับอยากจะให้คนอื่นมาสนใจเสียมากกว่าอืม เจอคนที่บั่นทอนจิตใจพูดไม่คำนึงถึงจิตใจผู้อื่นเราไม่มีทางควบคุมจิตใจคนอื่นไม่มีทางสามารถควบคุมปากคนอื่นได้ครับแต่เราควบคุมจิตใจตัวเองได้เพราะว่าไม่ฉะนั้นก็จะมีแต่ปัญหาอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับแล้วผมก็ไม่ได้สนใจด้วยนะว่าใครจะเลือกจบชีวิตตัวเองเพราะคำพูดของใครรวมทั้งคำพูดของผมด้วยถ้าคุณฟังแล้วแบบอยากจบชีวิตตัวเองเลยมันอยู่ไปแล้วก็รู้สึกโลกนี้มันอยู่ยากมันเป็นสิทธิของคุณครับ เนาะผมไม่ได้แคร์อะไรขนาดนั้นนะมันเป็นสิทธิของคุณเลยแต่คุณควรจะต้องคิดว่าคุณจะให้คนอื่นเขามากำหนดชีวิตคุณเหรอทำไมคนอื่นพูดแล้วฉันจะต้องน้อยใจแล้วฉันต้องไปจบชีวิตตัวเองมันมีเหตุผลอะไรเขาเป็นเจ้าชีวิตของเราหรือไงนะเราสิสมควรจะเป็นเจ้าชีวิตของตัวเองอย่างเช่นถ้าเกิดว่ามีอย่างสมัยก่อนผมเคยโดนด่าเงี้ยอย่างเช่นถ้าเราตอบคำถามอาจารย์ไม่ได้อาจารย์บอกเนี่ยโง่ขนาดนี้ก็ไปตายเสียเถอะคุณคิดว่าผมจะไปตายไหมผมคิดว่าฝันไปเถอะไอ้ตูดข้าพเจ้าไม่มีทางตายเว้ยไอ้คนจะตายอะนี่ไอ้แก่หัวงอกคนเนี้ยแหละด่าดีนักเดี๋ยวสักพักก็ตายนั่นแหละทำไมเราจะต้องให้อาจารย์มาสั่งเราแล้วให้เราไปตายด้วยไม่มีทางเกิดขึ้นกับผมนะผมก็จะไม่ทำแบบนั้นเพราะว่าผมไม่คิดว่าอาจารย์คนนั้นจะเป็นเจ้าชีวิตของผมใช่ไหม มีก้อนแต่ไม่โตอันตรายไหมขึ้นอยู่กับก้อนว่าเป็นก้อนอะไรครับดังนั้นต้องไปสอบถามคุณหมอที่เขาตรวจรักษาคุณนะครับอืมคุณย่าอายุ95เป็นสโตรกสมองซีกขวาส่วนลึกผ่าตัดไม่ได้มีโรคประจำตัวเป็นหัวใจเส้นเลือดสมองตีบนอนโรงพยาบาล2วันตอนนี้พูดได้รู้สึกยกแขนขาได้ทั้ง2ข้างปกติแข็งแรงช่วยเหลือตัวเองได้ก็ดีครับสูบบุหรี่จากคุณบำรุงปอดอย่างไรเลิกสูบก่อนเลยครับไม่ฉะนั้นน่ะบำรุงไปมันก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาฮะ หลอดเลือดหัวใจตีบทำบอลลูน2ข้างแล้วต้องกินยานานเท่าไรต้องกินไปตลอดชีวิตครับบอกเลยต้องกินตลอดชีวิตหยุดกินไม่ได้นะครับแล้วคนพวกนี้ก็จะบอกว่าเฮ้ยเราตรวจแล้วไอ้ค่าคอเลสเตอรอลของเราเนี่ยมันปกติแต่การกินยาแล้วต้องกินไปนานไหมต้องกินตลอดชีวิตครับแต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าคุณอยากจะลองเสี่ยงอะขอยองหยุดยาได้ไหมก็ได้เหมือนกันครับแต่ถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยผมก็ไม่สามารถรับรองได้เหมือนกันนะครับ ดื่มชาเขียวแล้วตาซ้ายกระจุกต้องหยุดกินไหมครับก็ลองหยุดดูก็ได้ครับแต่ถ้าเกิดตาซ้ายกระตุกแล้วคุณไม่ได้รู้สึกมีปัญหาอะไรก็ไม่ต้องหยุดกินได้นะครับมันไม่ได้อันตรายอะไรอืมญาติจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหมตอบไม่ได้ครับก็ต้องดูต่อไปเนาะแต่ก็เป็นกำลังใจให้นะครับประโยชน์ของยามุ่งเป้าอายุ60เป็นมะเร็งช่องท้องระยะ4แพทย์ให้รับยามุ่งเป้า18รอบเป็น28รอบเพื่อยืดอายุของเราใช่ไหมครับใช่ครับ ยามุ่งเป้าเนี่ยมันก็ให้เพราะว่าเรามีเป้าให้มุ่งนะครับบางคนเป้าไม่มีก็มุ่งไม่ได้นะครับเราก็จะให้ยาพวกนี้ไปยามุ่งเป้าในยผลข้างเคียงมันก็มีนะแต่มันจะน้อยกว่ายาเคมีบำบัดเพราะว่ายามุ่งเป้าเนี่ยมันมุ่งไปที่มะเร็งโดยตรงเสียส่วนใหญ่มีส่วนน้อยที่มีผลข้างเคียงอย่างอื่นนะครับ
แต่ยาเคมีบำบัดเนี่ยมันไม่มุ่งไปที่อะไรมันทำลายทุกเซลล์ที่มันเจอนั่นแหละครับแล้วรวมทั้งเซลล์ปกติของเราก็จะมีผลข้างเคียงที่มันเยอะกว่านะครับ ตัววินิจฉัยมะเร็งทำได้ล่าช้าของรัฐบาลคิวดาวมากกว่าจะพบเป็นมะเร็งชนิดไหนระยะไหนก็ได้รับรักษาคนไข้ก็สุดแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะครับเรื่องพวกนี้มันเป็นปัญหาที่ระบบสาธารณสุขทั้งระบบเลยเราแก้ไม่ได้นะครับผมเคยเสนอวิธีในการแก้ไปแล้วนะฮะแล้วก็พูดไว้ในคลิปวิดีโอตอนช่วงที่เกิดการเลือกตั้งของรัฐบาลตั้งแต่ตอนแรกโน้นเลยแต่ก็อย่างที่ว่าครับเขาก็มีเรื่องอย่างอื่นที่ต้องให้ความสนใจนะครับเช่นการประชุมงบของเขานะครับจะจัดสรรงบแค่ไหนให้กระทรวงไหนใครเป็น รัฐมนตรีอันไหนเขาอาจจะยุ่งมากกว่าไม่สามารถที่จะมาฟังเรื่องพวกนี้หรือว่าเอาไปทำได้หรือต่อให้คนคนหนึงอยากจะทำแต่คนที่เหลือไม่อยากจะทำเพราะว่าเขาไม่เห็นความสำคัญมันก็ไม่เกิดขึ้นแล้วผมก็คิดว่าปัญหาเนี้ยไม่มีทางแก้ได้ตลอดชีวิตของพวกเรานี่แหละในอนาคตก็ไม่มีทางแก้เรื่องพวกนี้ได้นะอืมดังนั้นผมก็จะรู้สึกว่าเราก็ต้องเราก็ต้องมาดูแลตัวเองนะเป็นหลักเลยนะงั้นหนักไหมครับไม่หนักครับช่วงนี้ยังไม่ได้ทำงาน เมื่อไหร่เอไอจะมาตรวจรักษาคนไข้อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับตอบไม่ได้เนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็มีใช้เอไอในการดูแลอยู่แล้วนะครับนอนคว่ำหน้าตื่นไปแล้วหน้าชาอันตรายไหมครับก็โดนกดเส้นประสาทเรื่อยๆก็อาจจะมีปัญหาได้เนาะเป็นไทรอยด์จะเซนซิทีฟต่ออาการเครื่องดื่มกาเฟอีนใจสั่นง่ายกว่าปกติไหมครับถ้าเป็นไทรอยด์เป็นพิษครับแต่ถ้าไทรอยด์ไม่เป็นพิษก็ไม่เซนซิทีฟมันตรงข้ามกันด้วยครับนะช่วงสอบไม่ได้ออกกำลังกายกลัวกล้ามหายทำไงไม่ให้หายหรือใช้ทางลงได้มั้งครับ ก็ต้องออกกำลังกายสิครับนะถ้าช้าลงก็อาจจะต้องไปทำซาวนาซึ่งคุณก็จะเสียเวลาคุณก็ทำไม่ได้อยู่ดีนั่นแหละแต่ส่วนใหญ่กล้ามมันไม่ได้หายถ้าเกิดคุณแค่สอบ2 อาทิตย์แต่ถ้าเกิดคุณสอบแบบเอ่อการสอบของเรามันรวดเดียว5 เดือน6 เดือนอย่างงั้นกล้ามหายแน่นอนครับปวดตึงบ่ามากเอาน้ำแข็งประคบจะหายไหมส่วนใหญ่ไม่ครับต้องใช้น้ำร้อนประคบถึงจะดีกว่านะครับเคยจินตนาการว่าตัวเองจะเป็นมะเร็งไหมเคยฝันว่าตัวเองเป็นมะเร็งด้วยนะครับ แล้วในฝันตอนแรกก็รู้สึกช็อกเราเป็นมะเร็งเหรอวะแต่สักพักก็คิดได้มะเร็งมันก็มะเร็งก็ต้องรักษากันไปเนาะเราไปยุ่งอะไรมันมากไม่ได้นะเราเครียดมันก็ไม่ได้ทำให้มะเร็งมันหายไปไหนนี่หว่าออกกำลังกายที่เหมาะกับคนใส่ลิ้นหัวใจเทียมแบบโลหะคือแบบไหนที่เหมาะสมได้ทุกแบบเลยครับอืมอะไรก็ได้ที่ทำให้คุณเหนื่อยได้นั่นแหละนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเราใส่ลิ้นหัวใจแบบโลหะเนี่ยมันจะต้องกินยาละลายริ่มเลือด Warfarin อยู่นะครับ กินตัวนี้ต้องระวังอย่าไปออกกำลังกายอะไรที่มันมีการกระทบกระแทกเพราะคุณจะเลือดออกได้ง่ายนะครับดังนั้นก็ต้องเลือกว่าถ้าเราไปเตะฟุตบอลไปอเมริกันฟุตบอลไปชกมวยอย่างนี้ไม่ได้นะครับมันอาจจะมีการเกิดเลือดออกที่รุนแรงได้ดังนั้นถ้าคุณจะไปวิ่งจะไปว่ายน้ำจะไปยกน้ำหนักอันสามารถทำได้นะครับไม่ได้อันตรายเลยกล้าดื่มน้ำที่จาก Tap Water ไม่ผ่านเครื่องกรองน้ำไหมครับก็กล้าก็ทำอยู่ประจำนะฮะทำมาตั้งแต่ตอนผมมาอเมริกาใหม่ๆแล้วนะแต่บางทีชอบกรองเพราะว่ามัน psychologically มันรู้สึกสบายใจกว่า มะเร็งต่อให้ออกกำลังกายกินดียังไงก็เป็นใช่ไหมครับก็เหมือนกับที่ผมตอบไปตอนแรกสุดของไลฟ์นะฮะว่าโอกาสในการเป็นมะเร็งถ้าเกิดคุณดูแลร่างกายตัวเองดีนะกินอาหารดีออกกำลังกายสม่ำเสมอไม่เครียดใช้ชีวิตดีไม่ใช้สารเสพติดเลยไม่สูบบุหรี่ไม่ใช้กัญชาไม่ดื่มเหล้าไม่ทำอะไรที่ผิดปกติไปเจอธรรมชาติบ้างโอกาสในการเกิดมะเร็งมันมีแต่มันน้อยน้อยนี่ไม่แปลว่าศูนย์ นะแต่ถ้าเกิดคุณใช้ชีวิตมันไม่ดีห่วยๆอย่างเงี้ยใช้แย่ๆเลยเนี่ยโอกาสการเกิดมะเร็งก็สูงขึ้นแต่มันไม่ได้100%เต็มครับคุณต้องเข้าใจคำว่าโอกาสเปอร์เซ็นต์ในการเกิดถ้าคุณทำตัวดีโอกาสน้อยแต่ไม่ใช่ศูนย์ถ้าคุณทำตัวแย่โอกาสเยอะแต่ไม่ใช่100ต้องรู้ตรงนี้นะฮะวิตามินซีมีข้อดีข้อเสียไหมครับมีครับดังนั้นคุณก็ต้องดูก่อนว่าคุณจะกินไปทำไมนะ ข้อเสียของมันก็คือบางคนกินแล้วเป็นนิ่วบางคนกินแล้วกัดกระเพาะบางคนกินแล้วไปตรวจปัสสาวะแล้วเจอว่าตรวจปัสสาวะอุจจาระแล้วมันมีเหมือนมีเลือดปนก็ได้นะก้อนข้างคอถ้าไม่รู้ว่าก้อนอะไรก็ตอบไม่ได้ว่าอันตรายหรือไม่อันตรายนะฮะชอบคลิปหมูเด้งก็ดีแล้วครับไปดูเรื่อยๆเนาะ คลิปแก้อาการวิตกกังวลมากก็นั่นแหละเราก็ต้องมีวิธีในการแก้ไขนะครับเพราะว่าการวิตกกังวลมันเป็นสิ่งที่ปกติเกิดขึ้นกับมนุษย์ทุกคนอยู่แล้วความเครียดก็เกิดขึ้นกับทุกคนอยู่แล้วนะฮะ
เรามีหน้าที่ที่จะต้องจัดการกับมันให้หายไปเร็วที่สุดต่างหากนะฮะเห็นว่าสถิติคนเป็นมะเร็ง4:1ไม่ใช่ครับสถิตินี้ไปฟังมาจากไหนฮะถ้าเราไม่ได้ฟังมาจากสำนักข่าวที่เชื่อถือได้นะไม่ต้องไปเชื่อเดี๋ยวนี้คนเราชอบไปหาข้อมูลแปลกๆใครส่งอะไรมาทาง LINE เราก็โอ้จริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่าคือแบบอย่าไปเชื่อทาง LINE หรือไปฟังคนใดคนหนึ่งมาแล้วเขาพูดแบบนั้นเดี๋ยวไปฟังหมอคนหนึ่งบอกว่าเนี่ยฟันธงไปแล้วว่ากรณีของคุณอ๋อมเนี่ยเกิดจากวัคซีนโควิดมันเชื่อไม่ได้ฟังไม่ได้ฮะเราต้องไปฟังแหล่งที่มันน่าเชื่อถือมากกว่านั้นนะฮะ ถ้าคุณยังไม่รู้ว่าแหล่งอะไรน่าเชื่อถือในสังคมปัจจุบันนะคุณอยู่ยากแล้วแหละคุณจะเป็นคนที่โดนหลอกไปตลอดชีวิตแล้วต้องกังวลไปตลอดชีวิตได้ยินอะไรมาก็ต้องเชื่อมันเป็นตุเป็นตะว่าเป็นแบบนั้นจริงๆนะอย่างนี้ก็อยู่ไม่รอดแล้วในชีวิตปัจจุบันนะเพราะว่าสมัยก่อนน่ะมันเริ่มมีอินเทอร์เน็ตก็เริ่มมีคนหลอกมี LINE ก็มีคนหลอกมาแล้วตอนนี้มีเอไออีกอะต่อไปเอไอทำให้เหมือนคนเปี๊ยบเลยอย่างเงี้ยนะครับคุณก็ยิ่งโดนหลอกเข้าไปใหญ่อย่างตอนเนี้ยที่อเมริกามีคนทำเอไอ อ่าเอไออันหนึ่งทำมาเป็นวิดีโอเลยทรัมป์แต่งงานกับแฮร์ริสมีลูกด้วยกันเดินเดินจูงมือเดินจูบกันเลยอย่างเงี้ยเป็นเอไอนะเหมือนเปี๊ยบเลยถ้าคุณไม่มีวิจารณญาณคิดไม่ออกนะคุณเชื่อไปคุณก็อยู่บนโลกนี้ไม่ได้แล้วล่ะครับตอนนี้นะครับอืมขอบคุณพี่แอลนะครับแล้วก็คุณสิริอารดานะครับที่สนับสนุนมาเนาะคิดเห็นยังไงกับคนตื่นทำมันดีครับสนุกดี ไปทำ CT Whole Aorta มาเมื่อวันพฤหัสตอนนี้ปวดหัวปวดเมื่อยไม่เกี่ยวข้องกับ CT ครับอายุ71ถอนขนตาน้ำออกหมอให้ยาหยอดยาแก้อักเสบต้องหยอดกี่วันหยอดตามที่หมอเขาแนะนำครับพลังหัวใจปกติแต่ติดค่า max ฮะน่ากังวลหรือเปล่าอ๋อมันอาจจะหมายความว่าขนาดมันหนาค่อนไปทางหนาก็ยังไม่ได้มีปัญหาอะไรครับยกเว้นว่าถ้าเกิดคุณมีโรคประจำตัวอะไรเช่นความดันสูงก็ต้องคุมให้ได้ถ้าคุมไม่ได้มันก็จะโตไปเรื่อยๆจนกระทั่งมีปัญหาได้ครับ กล้ามเนื้อหัวใจหนาเนี่ยมันมีข้อเสียแล้วก็มีข้อดีนะข้อดีก็คือสำหรับคนที่ออกกำลังกายเนี่ยกล้ามเนื้อหัวใจจะหนากว่าปกติได้แต่นั่นเป็นการหนาที่สมเหตุสมผลนะครับแล้วก็เส้นเลือดมันจะเจริญเข้าไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจนั้นได้แต่ถ้าเกิดคนที่หนาด้วยโรคต่างๆเนี่ยมันมีปัญหาก็คือกล้ามเนื้อมันใหญ่ขึ้นแต่เส้นเลือดมันโตไม่ทันก็จะทำให้ตรงกลางของกล้ามเนื้อเนี่ยมันขาดเลือดได้นะครับก็จะแย่ได้ในกรณีนั้น Intramural myoma 5เซน33ควรจะผ่าวิธีไหนอันนี้ก็ต้องสอบถามคุณหมอนะคือถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะท้องอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วเรามีลูกยากก็ต้องทำการผ่าตัดเฉพาะตัวก้อนออกนะครับแต่ถ้าเกิดไม่ต้องการมีลูกออกแล้วก็ไม่มีอาการอะไรเลยคุณก็ปล่อยไว้เฉยๆก็ได้นะครับขนาดมันไม่ได้ใหญ่เท่าไรนะแต่ถ้าเกิดมันมันมีปัญหามันปวดมากมีประจำเดือนมาเยอะอย่างเงี้ยเราก็ไม่อยากมีลูกอีกก็ตัดมดลูกออกไปเลยจบเรื่องนะครับอืม แต่จะเชื่อใครยังไงให้เชื่อคุณหมอที่เขารักษาเราเป็นหลักนะว่าเขาจะแนะนำให้ตรงกับเราได้ยังไงนะครับหมอห้องฉุกเฉินจ่ายวิตามิน B รวมมาให้ทานคู่กับยาความดันสูงเพราะอะไรอันนี้ตอบไม่ได้เหมือนกันครับปกติวิตามิน B รวมไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะครับอาหารปิ้งย่างเกรียมแค่ไหนเมื่อไหร่มันดำนั่นแหละครับเป็นเส้นเลือดขอดที่ตับอันตรายหรือเปล่าต้องถามคุณหมอดูนะครับว่ามันขนาดใหญ่แค่ไหนมีผลข้างเคียงอะไรหรือยังนะครับถ้าเส้นเลือดเป็น Hepatic Hemangioma ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้อันตรายอะไรยกเว้นว่ามันมีเยอะนะอันนั้นเนี่ยมีปัญหาได้นะครับ อยากวิเคราะห์นักแบดจางจื้อเจี๋ยที่เสียชีวิตในสนามเคยทำไปแล้วครับลองไปหาคลิปดูเอาเองนะฮะต่อไปสงสัยอะไรเนี่ยก็ไปค้นในคลิปของผมเก่าๆได้นะครับมันบอกไว้หมดแล้วทำไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะแม่น่าจะมีก้อน pleomorphic adenoma เดาโตมาหมอผ่าตัดเลื่อนจากผ่าเดือนสิงหาไปธันวายังไงก็ควรผ่าออกใช่ไหมครับตอบไม่ได้ครับต้องไปสอบถามคุณหมอที่เขารักษาดูนะครับว่าเขาสงสัยว่าเป็นก้อนนี้ก้อนอะไรก้อนอยู่ตรงไหนยังตอบไม่ได้เลยนะ ขอบคุณคุณดารินนะครับที่สนับสนุนมานะฮะเราก็อยากได้ลูกโป่งเหมือนกันนะแต่เอาอย่างอื่นมาอ้างใช่ไหมล่ะบอกว่าโอ้ขอบคุณอย่างงู้นอย่างงี้ใช่ไหมจริงๆอยากได้ลูกโป่งอะเรารู้นะโตแล้วเราก็อยากได้ลูกโป่งคนเราจะเขินกันก็ไม่แปลกเนาะทำไมต้องเว้นระยะบริจาคโลหิตถึง3 เดือนเพราะว่าเราต้องให้เม็ดเลือดแดงมันสร้างขึ้นมาทันก่อนนะครับ
ปกติผมไลฟ์ตอนไหนก็ประมาณนี้แหละครับนะอาจจะเริ่มที่ประมาณสัก2ทุ่ม3ทุ่มแถวๆนี้ก็ได้นะครับไม่เหมือนกันสักวันนะครับที่อเมริกาถ้าผลชิ้นเนื้อออกมาเป็นมะเร็งมีกฎหมายบังคับให้หมอบอกความจริงกับคนไข้ไหมญาติไม่อยากให้บอกมีครับคือคนไข้เนี่ยต้องรู้มีข้อเดียวที่จะไม่บอกคนไข้ก็คือคนไข้ไม่มีสติแล้วตัดสินใจไม่ได้ก็ต้องบอกอีกคนถัดไปครับแต่เราจะไม่สามารถเลือกบอกเฉพาะญาติโดยไม่บอกคนไข้ได้ยกเว้นคนไข้บอกว่าฉันไม่ต้องการรู้ให้เธอบอกลูกสาวฉันอันเนี้ยได้ไม่งั้นเนี่ยถ้าหมอไม่บอกคนไข้แล้วบอกแต่ญาติแล้วโดนสอบสวนขึ้นมาจริงๆนะหมอผิดมันเคยมีกรณีอย่างนี้เหมือนกันก็คือเป็นกรณีฟ้องร้องใหญ่เลยหมอเนี่ยบอกญาติแต่ไม่บอกคนไข้เพราะว่าญาติบอกให้อย่าบอกคนไข้แล้วสุดท้ายเนี่ยคนไข้มารู้ด้วยตัวเองเพราะว่าไปแอบรู้มาด้วยอะไรก็ไม่รู้นะแล้วทีนี้คนไข้ก็ฟ้องหมอว่าทำไมถึงบอกญาติเพราะว่าฉันเป็น first priority ฉันเป็นคนที่เป็นเจ้าของร่างหมอคนนี้ต้องเสียตังค์แบบเยอะแยะมากมายแล้วหมอคนนี้ฟ้องญาติกลับด้วยอันนี้หามากเลยเพราะว่าเจ้าตัวคนไข้เนี่ยฟ้องหมอนะที่หมอไม่ยอมบอกแต่หมอเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยก็ก็ครอบครัวคุณนั่นแหละเป็นคนบอกให้ฉันไม่บอกคุณคุณไปคุยกันเอาเองนะครับแต่ไม่ได้ครับมันแพ้อะเพราะมันผิดกฎหมายผิดจรรยาบรรณแพทย์ของอเมริกานะงั้นหมอก็ต้องเสียตังค์แล้วหมอคนนี้ก็ไม่ยอมนะฟ้องญาติคนไข้ฟ้องใหญ่เลยชนะด้วยแต่ผมจำชื่อไม่ได้คดีอะไรนะ ก็เลยทำให้หมอคนเนี้ยได้เงินจากญาติเอามาแปะจ่ายให้คนไข้เอออันนี้อย่างฮานะถ้าเป็นผมไม่เคยบอกญาติก่อนนะผมบอกที่คนไข้ก่อนเลยไม่ว่ากรณีใดๆก็ตามผมบอกที่คนไข้ก่อนนะแต่ผมก็มีวิธีบอกเหมือนกันว่าบอกยังไงถ้าใครอยากรู้ว่าผมบอกยังไงต้องไปค้นเอาเองนะครับวิธีในการบอกข่าวร้ายให้คนไข้ฟังบอกกันยังไงนะครับคนไข้มะเร็งตับมี portal vein thrombosis รักษาประคับประคองแนะนำให้ OAC oral anticoagulant แนะนำให้ไหมแนะนำสิครับนะยกเว้นว่าถ้าเกิดว่าเราทำนายไว้แล้วว่าพรุ่งนี้จะเสียชีวิตเลยก็คือตอนนี้เป็นแย่ไปแล้วเป็น hepatic encephalopathy ไปเรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ยอย่างนี้ผมก็คงจะปล่อยแล้วแหละคงไม่ให้วันนี้แล้วแหละแต่ถ้าเกิดว่าประคับประคองหมายความว่าเป็น palliative care อยู่ได้ประมาณเดือน2เดือนเนี้ยควรจะให้อยู่เพราะว่าถ้ามัน thrombose ขึ้นมาอย่างเงี้ยเป็นไงล่ะ อืมอาจจะแย่ไปเลยก็ได้ปวดท้องน้ำในท้องเยอะมันทรมานอะเนาะควรจะต้องให้นะครับแต่ผมก็คงจะให้เป็นตัวที่มันแบบไม่ใช่ Warfarin เนาะให้ตัวที่มันไม่ต้องเจาะเลือดอะไรมากมายอาจจะเป็น Rivaroxaban Apixaban ก็ได้ถ้ามีปัญหาเรื่องไตก็อาจจะเลือก Apixaban เป็นตัวหลักนะครับการเรื่องยีนบำบัดของโรค Beta thalassemia ได้หรือเปล่าก็อย่างที่เมื่อตะกี้ตอบไปครับมันไม่สามารถทำได้ทุกคนก็คือจะต้องมีการดีไซน์ไวรัสชนิดหนึ่งขึ้นมาเช่นพวก Adenovirus vector อย่างเงี้ยแล้วก็ใส่ยีนเข้าไปแล้วก็ฉีดเข้าไปตั้งแต่ตอนที่อายุยังน้อยอยู่ในการแก้ไขนะครับประมาณนั้นเลยรายละเอียดเนี้ยคงจะต้องไปถามคนที่เขาทำเรื่องนี้โดยเฉพาะนะครับผมก็ไม่ทราบรายละเอียดเหมือนกันว่าต้องฉีดกี่ครั้งฉีดแล้วจะโอกาสสำเร็จกี่เปอร์เซ็นต์แล้วผลที่จะได้เนี่ยมันจะเห็นเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือตอบไม่ได้นะ มะเร็งหลายชนิดทำไมหมอยังหาคำตอบไม่ได้ก็ไม่ได้แปลกใจอะไรนะอีกเยอะใช่ครับมีเรื่องราวที่เราไม่รู้อีกเยอะแยะไปหมดที่เรายังตอบไม่ได้นะครับก็ไม่ได้แปลกใจอะไรนะออกกำลังกายแล้วคันขากับคันก้นมากๆวิ่งอาทิตย์ละ1 วันถ้าเกิดว่าเราไม่ค่อยออกกำลังกายบางคนก็เป็นแบบนั้นถ้าออกประจำเนี่ยจะไม่ค่อยเป็นเท่าไรมันจะค่อยๆดีขึ้นนะครับผมดูเรื่องหลานมาหรือยังผมดูตั้งแต่รอบปฐมนิเทศแล้วครับคือรอบที่ผมดูเนี่ยคือรอบที่คนทำหนังเนี่ยเขาอยากเชิญให้ผมไปดูนะผมก็เลยไปดูเอาตอนนั้นนั่นแหละก่อนที่มันจะเข้าโรงเสียอีกครับขอบคุณคุณชวีวรรณนะครับสนับสนุนมาส่งตัวมะนาวมามะนาวต่างรุดแต่ก็จริงๆแล้วอยากจะได้ลูกโป่งใช่ไหมเราก็จะให้ลูกโป่งไปนี่กลืนรังสีแล้วเสี่ยงเป็นมะเร็งในอนาคตใช่หรือเปล่าไม่ใช่ครับ ไม่นอนกลางคืนบ่อยๆแต่เปลี่ยนมานอนกลางวันแทนนานๆจะมีผลเสียอะไรไหมถ้าเกิดนอนปริมาณเท่ากันแล้วก็นอนเพียงพอเนี่ยไม่มีผลเสียอะไรนะครับทำไมทหารกับพระถึงอายุยืนไปดูผิดคนมามั้งพระที่อายุไม่ยืนก็มีเยอะนะครับทหารที่อายุไม่ยืนก็มีเยอะเหมือนกัน
นะครับแต่เนี่ยเราได้ไปฟังเขาแต่ว่าเราไม่ได้ไปดูสถิติที่แท้จริงเหมือนคนที่บอกว่าคนที่เข้าใจผิดว่าบอกว่าคนสมัยก่อนทำไมอายุยืนกังคนสมัยก่อนทำไมไม่เห็นเป็นมะเร็งเลยไอเนี่ยคือมั่วนะครับเพราะว่าคนสมัยก่อนอายุไม่ได้ยืนเท่าคนสมัยนี้มีหลักฐานทางสถิติเรียบร้อยแล้วนะครับอยู่ในเว็บ World Odometer แล้วลองไปเปิดดูนะครับสมัยก่อนทำไมมะเร็งมันน้อยจังคนสมัยก่อนตายเร็วก่อนที่จะเกิดมะเร็งก็ได้นะครับมะเร็งเราเกิดในอายุเยอะขึ้นก็เจอมะเร็งได้เยอะขึ้นอายุยืนขึ้นก็ต้องเจอมะเร็งมากขึ้น สมัยก่อนโอกาสในการตรวจว่าเป็นมะเร็งมันก็ไม่ได้ตรวจกันง่ายๆเครื่องมือ CT สแกนไม่มีคุณจะไปรู้ได้ไงคุณเป็นมะเร็งตอบไม่ได้เหมือนกันถูกไหมระบบการวินิจฉัยระบบการจดบันทึกก็ไม่ดีเท่าสมัยนี้นะครับคุณดารีบอกว่าลูกชายเป็นหัวใจเป็นโรคหัวใจแต่กำเนิดนะฮะทำให้อ่านเรื่องนี้มากขึ้นดีแล้วครับเราเป็นโรคอะไรในครอบครัวเราก็ต้องหาความรู้ด้านนั้นเพื่อที่จะดูแลให้ถูกต้องนะฮะ วิ่งหลัง2ทุ่มจะดีไม่ดีอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับคุณนอนตอนไหนถ้าเกิดว่าวิ่งหลัง2ทุ่มแล้วนอน3ทุ่มอันนี้ก็ไม่ดีแน่นอนมันอาจจะทำให้การนอนมีปัญหาได้แต่ถ้าเกิดคุณนอนตีหนึ่งเงี้ยวิ่งเสร็จตอน3ทุ่มอันนี้ยังโอเคอยู่นะครับไขมันในเลือดสูงไขมันที่เรากินเข้าไปมันจะเข้าไปในเส้นเลือดได้ยังไงมันไม่ได้เข้าไปในเส้นเลือดโดยตรงครับมันจะดูดซึมไปที่ตับแล้วหลังจากนั้นตับก็จะสร้างมันออกมาเป็นไขมันอีกต่อหนึ่งนั่นแหละคือเป็นเหตุผลนะ ฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนมีผลต่อหัวใจไหมครับมีครับกล้ามเนื้อหัวใจมันจะใหญ่ขึ้นแล้วก็บางคนก็กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดและที่สำคัญคือเทสโทสเตอโรนขนาดสูงบางทีเกิดริ่มเลือดในหัวใจขึ้นมาก็บายบายเหมือนกันนะฮะมะเร็งคืออะไรมะเร็งก็คือเซลล์ที่มันผิดปกติแบ่งตัวผิดปกติครับตะคริวตอนตีสี่เป็นน่องขาเพราะอ้วนไหมครับความอ้วนก็มีความเสี่ยงต่อการเกิดเป็นตะคริวได้เหมือนกันนะครับผมเคยทำคลิปเรื่องตะคริวตอนนอนไปแล้วลองไปฟังดูนะครับ สองกล้องกระเพาะอักเสบกินทุเรียนเยอะเวียนศีรษะบ้านหมุนเกี่ยวไหมครับก็กินทุเรียนเยอะก็อย่าไปกินเยอะนะฮะถ้าเรารู้ว่ากินเข้าไปแล้วมันมีอาการก็หยุดกินถ้าอาการหายก็จะรู้เลยว่าเกิดจากอะไรนะฮะที่เหลือออกกำลังกายหรือยังนะถ้ายังไม่ออกกำลังกายแน่นอนก็ต้องทำถูกไหมฮะสูดดมควันรถเมล์วันละ1 ชั่วโมงทุกวันเป็นอันตรายมากไหมครับเป็นได้ครับป้องกันยังไงถ้าถามผมนะให้ดีก็ต้องใส่ N95 ครับอืม พยากรณ์โรค PAP พยากรณ์โรคก็แล้วแต่การรักษาครับตอบไม่ได้ว่าจะอยู่ได้นานเท่าไหร่นะฮะถ้าเกิดว่าเรามีอาการก็ไปล้างปอดสักทีหนึ่งส่วนล้างปอดต้องบ่อยแค่ไหนก็แล้วแต่คนนะบางคนก็อาจจะปีละครั้งปีละ2ครั้งอย่างเงี้ยนะฮะเล่นเวตค่อนข้างหนักทานโปรตีน1-1.5เท่าของน้ำหนักตัวใช่ไหมครับหรือควรทานดาราส่วนเท่าไหร่ก็ถ้าเล่นหนักจริงๆก็1.5ขึ้นไปบางทีก็2นะครับอืม แต่ถ้าเกิดกล้ามของคุณเนี่ยเป็นแบบอ่าสมมุติว่าคุณเป็น Arnold Schwarzenegger หรือเป็นแบบ Ronnie Coleman อย่างเงี้ยน่ะคุณอาจจะต้องกินไป3.5กรัมต่อกิโลกรัมนะครับเพราะว่าขนาดตัวคุณมันแบบเบ้อเริ่มเทิ่มขนาดนั้น BMI เขาอาจจะ30เลยก็ได้นะครับรูมาตอยด์กับเกาต์มีโอกาสเป็นร่วมกันได้ไหมได้ครับขอบคุณคุณเรวิสานะครับที่สนับสนุนมาแล้วก็อยากได้ลูกโป่งเราก็จะให้ลูกโป่งแก่คุณนะครับแล้วก็อันนี้ด้วยนะ ช่องของเราเนี่ยมีผู้ใหญ่ที่อยากจะเป็นเด็กกันหลายคนนะครับเขาก็อยากจะได้ลูกโป่งเอาไปถือเล่นนะฮะอืมไม่แน่ต่อไปเราอาจจะทำลูกโป่งแจกก็ได้นะตอบไม่ได้เหมือนกันปอดติดเชื้อแบคทีเรียอธิบายไปแล้วครับเมื่อกี้นี้แล้วก็เคยพูดไปแล้วครับปอดติดเชื้อมาจากไหนผมเคยทำคลิปไปแล้วนะลองไปหาคลิปนั้นดูก็ได้นะฮะเป็นโรคหัวใจทำบอลลูนออกกำลังกายหรือดูแลตัวเองยังไงครับดูแลได้เหมือนปกติครับผมเคยทำคลิปแล้วว่าเป็นโรคหัวใจออกกำลังกายยังไงนะครับเดี๋ยวผมก็จะเขียนดูนี่ คลิปนี้เป็นโรคหัวใจจะออกกำลังกายยังไงไปเปิดดูเองแล้วกันนะครับส่วนอีกอันหนึ่งก็ปอดติดเชื้อใช่ไหมอันนี้โรคปอดติดเชื้อสงสัยก็ลองไปฟังดูนะฮะคลายความกังวลให้พ่นยาภูมิแพ้กินกาแฟอยู่ทุกวันตอนนี้จ่ายยาโปรพานาโลทานอยู่
ติดตามอาการก็ติดตามดูดีๆแล้วกันนะครับนอนดึกหลังเที่ยงคืนทุกวันมีผลเสียต่อสุขภาพไหมถ้านอนเพียงพอไม่มีผลเสียครับแต่ต้องนอนเพียงพอแล้วนอนเวลาเดิมทุกวันไม่ใช่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแล้วนอนไม่พออันนั้นมีปัญหาแน่นอนคนเป็นจิตเวชเกิดจากอะไรหลายครั้งเกิดจากสารเคมีในสมองเนี่ยมันไม่สมดุลกันนะครับก็จะมีทั้งปัจจัยทางด้านพันธุกรรมแล้วก็การเลี้ยงดูกับสิ่งแวดล้อมด้วยเป็นประจำเดือนแล้วบริจาคเลือดได้หรือเปล่าเขาก็ไม่แนะนำให้บริจาคตอนขณะมีประจำเดือนอยู่ครับเพราะมันจะเสียเลือดเยอะเกินไปนะครับ mindset สำคัญมากสามารถเปลี่ยนชีวิตใช่ครับตรงนี้สำคัญสุดๆเลยนะครับแม้ในวันที่ทุกข์ที่สุดก็จะทำให้เรามีความสุขได้นะครับเป็นหวัดมา2 อาทิตย์สั่งน้ำมูกแรงมากเมื่อวานก่อนได้ยินเสียงจิ้งหรีดวันนี้มีโอกาสหายไหมครับกลัวมากก็ถ้ากลัวมากก็ไปตรวจดูนะครับโอกาสหายเนี่ยมีนะแต่จะมากแค่ไหนมันอีกเรื่องหนึ่งนะครับอายุ79ผ่าตัดหัวใจทำบายพาส4เส้นตอนนี้ปลายนิ้วมือชาไม่มีแรงเกิดจากการผ่าตัดหัวใจไหมครับอาจจะนะครับ แค่อาจจะเฉยๆบางทีก็ไม่เกี่ยวอะไรกันนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยการที่เราผ่าตัดบางคนมันต้องทำท่านี้กางแขนนานๆเนี่ยเส้นประสาทกลุ่มตรงที่มันอยู่ตรงรักแร้เราเนี่ยเราจะเรียกว่า brachial plexus มันอาจจะมีการโดนยืดแล้วมันเสียพอเสียก็อาจจะมือข้างเนี้ยไม่มีแรงมือตกไปเลยก็ได้นะครับก็ลองไปหาหมอให้เขาตรวจดูนะหาหมอระบบประสาทเขาก็จะสามารถตรวจได้ว่าเส้นประสาทพวกนี้มันโดนไปด้วยหรือเปล่านะครับ กระโหลกชอบลั่นเป็นเพราะอะไรตลกดีก็เป็นเพราะมันตลกนี่แหละครับมันถึงลั่นถ้ามันไม่ตลกมันก็จะหยุดลั่นได้นะฮะวิตามินอีทุกวันดีหรือเปล่าไม่ดีครับเข้าใจไม่ถูกต้องนะวิตามินอีนานๆก็มีปัญหาได้ถ้าเรากินขนาดน้อยๆอาจจะพอได้อยู่นะครับอนาคตมีโอกาสรักษามะเร็งแพร่กระจายให้หายขาดได้ไหมครับถ้าคุณกำลังบอกว่าอนาคตไม่มีกำหนดเวลาเนี่ยผมก็ต้องบอกว่าได้เพราะว่าอนาคตเมื่อไหร่10 ปี100 ปี1,000,000 ปีมันอาจจะมีนะถ้าอนาคตแบบไม่มีสิ้นสุดในในช่วงเวลาเลยก็คงมีครับแต่เมื่อไหร่ก็ตอบไม่ได้นะปวดเข่านั่งพับเพียบแล้วปวดเข่านี้เสี่ยงต่อโรคไหมครับไม่เสี่ยงอะไรครับมันแค่เจ็บนะมะเร็งลำไส้อันตรายมากไหมครับอันตรายมากครับก็ต้องรักษา Panic นี่อาจมีความเกี่ยวข้องกับระบบประสาทไหมมีได้บ้างครับลองไปฟังคลิปเรื่อง Panic ดูนะครับอิสราเอลรัสเซียคิดว่าเมื่อไหร่จะจบอ่ารัสเซียนี่ผมคิดว่าจะจบถ้าจีนเป็นคนมาเป็นคนกลางนะถ้าสีจิ้นผิงออกหน้าเนี่ยรัสเซียอาจจะจบนะครับแต่ถ้าไม่ออกหน้าก็ไม่น่าจะจบได้ง่ายๆนะครับเพราะว่ารัสเซียกับยูเครนเนี่ยมันเป็นสงครามตัวแทนอยู่แล้วจีนฝากหนึ่งอเมริกาฝากหนึ่งคุณคิดว่าจบได้ไหมไอ้2 ประเทศที่เขาฮึ่มๆกันอยู่นั่นน่ะยังไงก็ไม่จบถ้าเกิดว่ามันไม่มี2 ประเทศมาร่วมมือกันนะครับต่อให้เลือกตั้งได้ประธานาธิบดีที่ได้ขึ้นมาของอเมริกามันก็ไม่ได้แปลว่าเรื่องมันจะจบนะฮะ อายุ43มีอาการเจ็บแปลบระหว่างคิ้วมาที่จมูกซ้ายสักพักก็หายเป็นมา2 ครั้งอันนี้ตอบไม่ได้เหมือนกันครับต้องไปตรวจดูว่ามันมีปัญหาอะไรตรงนั้นหรือเปล่าโดยเฉพาะโพรงในจมูกด้านในนะครับเวย์ไม่ได้เสี่ยงมะเร็งอะไรครับคอลลาเจน type 2มีประโยชน์ต่อคนออกกำลังกายข้อเข่ามากหรือเปล่าไม่ได้มากอะไรครับคอลลาเจนผมเคยทำคลิปไปแล้วนะถ้าร่างกายเรามันไม่มีสัญญาณให้เอาคอลลาเจนไปใช้มันก็ไม่ได้ใช้อะไรกินเข้าไปก็ไม่เกิดอะไรขึ้น ทีนี้ถ้าเกิดคุณปวดเข่าแล้วคุณอยากจะลองกินดูว่ามันหายหรือเปล่าก็สามารถทำได้นะครับเพราะบางคนกินแล้วก็ดีขึ้นแต่บางคนกินแล้วก็ไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นเหมือนกันนะครับฟังเพลงเศร้าบั่นทอนจิตใจเราใช่หรือเปล่าผมว่างั้นอย่าไปฟังเลย PEMF ไม่รู้จักตัวนี้ครับดังนั้นตอบไม่ได้ต้องเอาตัวชื่อเต็มมานะครับน้องเป็นมะเร็งชนิดอ่าไลโอไมโอซาโคมาที่มดลูกอืม ผ่าเมื่อ3 ปีก่อนแล้วกลับมาเป็นซ้ำหลังผ่าไปอีกปีนี้ตอนผ่าตัดกำลังเทมเคมีบำบัดแข็งแรงและทำใจได้ก็เป็นกำลังใจให้อีก1 คนนะครับเราให้หัวใจไปแล้วกันสำหรับคนที่ต้องดูแลคนไข้ที่เป็นมะเร็งอยู่แล้วก็เป็นมะเร็งซะเองหรืออะไรก็แล้วแต่เราก็ต้องมีกำลังใจนะจิตใจเราเนี่ยแข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลแล้วครับถ้าไม่มันไม่มีอะไรจะทำลายจิตใจเราได้ถ้าเราไม่ทำร้ายจิตใจตัวเองนะฮะมะเร็งหัวใจเกิดจากสาเหตุหลักได้บ้างไปฟังคลิปวันนี้เลยครับเพิ่งพูดไปเองนะฮะ หัวใจเต้นแรงขึ้นเต้นแปลกๆหลังทานอาหารรสเค็มจัดไปหลังประมาณ30 นาทีเป็นช่วงสักพักก็หายไม่เป็นไรครับหายได้ก็ดีแล้วครับต่อไปก็อย่าไปกินอีกแล้วกันเนาะ
CT ไตบอกว่าrenal cell carcinoma still in differential diagnosis อันตรายไหมอันตรายมากครับต้องไปตรวจให้ได้ว่าตกลงมันเป็นมะเร็งไตจริงหรือเปล่าเพราะถ้าเป็นมะเร็งก็ต้องไปรักษานะครับแต่อ่านแค่เนี้ยตอบไม่ได้ว่าใช่มะเร็งหรือไม่ใช่มะเร็งนะครับสิ่งช่วยมะเร็งลดมะเร็งช่วยตัวเองบ่อยๆลดมะเร็งต่อมลูกหมากจริงหรือเปล่าผมว่าเฉยๆอะครับควรทำหรือไม่ควรทำมันไม่ได้จำเป็นนะถ้าคุณอยากทำคุณก็ทำนะครับมันไม่ได้เป็นแบบเฮ้ยคุณต้องช่วยตัวเองเพื่อป้องกันมะเร็งต่อมลูกหมากก็อันนี้แล้วแต่คุณเลยนะครับ คุณดารินก็อยากได้ลูกโป่งอีกอันหนึ่งก็เลยส่งมาอีกอันหนึ่งนี่นอกจากจะเอาไปให้ลูกแล้วยังเอามาเล่นเองอีกนะผมว่าท่าทางนะครับพ่อสูบบุหรี่มาประมาณ20ปีเลิกมาแล้ว20ปีความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งมากหรือเปล่ามากกว่าคนปกติครับอืมภูมิแพ้อากาศรักษาวิธีไหนมีคลิปไปแล้วครับให้สามารถไปเปิดดูได้เองนะฮะขอให้จบสันติเรื่องของสงครามก็หวังว่าเป็นแบบนั้นเหมือนกันเนาะเลิกบุหรี่มาได้7เดือนรู้สึกสุขภาพดีขึ้นมากๆเยี่ยมเลยครับถ้าเราเลิกมาได้เนี่ยก็ขอให้เลิกไปตลอดเลยเนาะ มะเร็งโพรงจมูกอันตรายมากไหมครับเมื่อเทียบกับมะเร็งที่อื่นๆก็ขึ้นอยู่กับขนาดของมันแล้วก็ระยะของมันด้วยถ้าระยะหลังๆก็อันตรายเหมือนกันนั่นแหละครับนะมะเร็งกล้ามเนื้อช่องท้องเกิดจากสาเหตุใดมะเร็งทุกอย่างเกิดจากสาเหตุที่ว่ามีพันธุกรรมที่ผิดปกติการใช้ชีวิตและสิ่งแวดล้อมมาประจวบเหมาะกันพอดีซึ่งก็อาจจะบอกว่าเป็นดวงก็ได้นะครับที่เกิดแบบนั้นขึ้นมาได้นะคิดยังไงกับพวกขายบริการผมคิดว่าก็เป็นอาชีพหนึ่งของเขาที่ทำโดยสุจริตบางคนก็ทำอย่างอื่นไม่ได้เขาก็ต้องมาทำแบบนี้มันก็เป็นทางออกทางหนึ่งของเขาครับผมก็เฉยๆนะ คนเราจะทำหน้าที่ทำอาชีพอะไรก็ได้นะครับเลิกบุหรี่ได้1เดือนแล้ววิ่งอาทิตย์ละ2-3วันก็ยังนอนหลับยากหลับไม่ลึกตื่นก่อนนอนทุกทีควรปรึกษาแพทย์หรือเปล่าก็ลองปรึกษาดูก็ได้ครับเรื่องการนอนไม่หลับผมเคยทำคลิปไปแล้วแล้วก็มีไลฟ์ไปด้วยนะครับถ้าสงสัยก็ลองไปดูนะขอบคุณคุณแฮมมี่โกะนะครับเราก็อยากได้ลูกโป่งอีกแล้วสินี่วันนี้มีผู้ใหญ่หลายคนนะครับอยากได้ลูกโป่งใช่ไหมอืมจิตใจของเราเนี่ยยังเป็นเด็กนะเป็นตัวเราจะอายุเท่าไหร่ก็ไม่รู้อะแต่ข้างในเรายังแบบเด็กอยู่แล้วเราอยากจะได้ลูกโป่งเราก็เอาไปเล่นได้นะครับ Asbestos ในปอดมีโอกาสเป็นมะเร็งมีได้ครับเราตรวจจาก2อาทิตย์เลยเป็นกังวลมากนะมันก็เป็นมะเร็งได้นะครับลูกไม่ได้เก็บน้ำเชื้อเคมีหนักมากเคยมีลูกได้หรือเปล่าก็ได้ครับมันไม่ได้แปลว่ามีไม่ได้แต่ต้องลองไปปรึกษาคุณหมอที่เขาดูเรื่องการเจริญพันธุ์เนาะอืมอันนี้อะไรเนี่ยทำไมทานวิตามินซีมากไปจึงมีเลือดออกมากับปัสสาวะหรืออุจจาระมันไปรบกวนการตรวจครับมันไม่ได้มีเลือดออกมาจริงๆหรอกนะครับ เป็นคนใจร้อนที่สุดก็เป็นคนใจร้อนแบบมีสติตลอดเวลาความใจร้อนไม่ได้แปลว่ามันต้องไม่มีสติครับมันแยกจากกันนะบางคนบอกใจร้อนคือขาดสติไม่ใช่ใจร้อนก็คือมีความโมโหร้ายใจร้อนอยู่ในตัวแต่เราควบคุมมันได้นี่เออใจร้อนไม่ได้แปลว่าควบคุมไม่ได้นะครับมะเร็งที่อันตรายมากๆ prognosis แย่ในความเห็นผมคืออะไรก็มะเร็งหัวใจเนี่ยหนึ่งในนั้นนะครับ angiosarcoma มะเร็งสมอง glioblastoma multiforme เนี่ยอันตรายแน่นอนนะครับ อ่ามะเร็งพวกมะเร็งสมองในเด็ก neuroblastoma เนี่ยอันตราย melanoma ที่มันแพร่กระจายเนี่ยอันตรายแน่นอนเพราะมันทำอะไรกับมันไม่ได้เลยประมาณนี้มั้งผมยังคิดไม่ออกนะครับมะเร็งตับอ่อนอีกอย่างหนึ่งตาย100%นะเกือบไม่ก็เกือบ100%นะครับนี่ดูถุงนี้ต้องถัดตรงนั้นถึงจะแก้จบปัญหาใช่ไหมครับใช่ครับรู้ว่าคนไข้เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายมุมมองจากหมอคือมีสิทธิ์หายขาดหรือเปล่าตอบเลยครับว่าไม่มีนะ แต่ก็แล้วแต่ชนิดมะเร็งอีกเหมือนกันเพราะว่าถ้าเป็นมะเร็งพวก germ cell tumor บางทีหายขาดได้ถึงแม้ว่าเราจะเจอระยะที่มันแพร่ไปแล้วก็ตามนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไม่ค่อยหายนะขอบคุณคุณ JJK นะครับที่สนับสนุนมานะครับนี่ก็อยากได้ลูกโป่งอีกคนหนึ่งเหมือนกันนะ
ถ้าแพทย์รักษาผิดพลาดแพทย์จะรับผิดชอบคนไข้ไหมเยียวยาตลอดปลอบใจไหมครับไม่ครับขึ้นอยู่กับกรณีครับไม่เป็นกรณีแบบนั้นตลอดเวลาอยากอ้วนขึ้นกินเท่าไรก็ไม่อ้วนต้องทำยังไงครับต้องไปดูคลิปของผมครับอยากจะเพิ่มน้ำหนักผมมีคลิปไปแล้วนะไปหาเอาเองนะกิน Quetiapine ก่อนนอน Quetiapine ก่อนนอนแล้วมีฝันบ้างตื่นมาสดชื่นเล็กน้อยถือว่าสุขภาพการนอนยังดีอยู่ใช่ไหมครับน่าจะดีครับเล่นเวตแล้วกินโปรตีนจะมีปัญหาต่อไตไหมไม่มีครับ ใช้ CPAP ระหว่างวันมีอาการง่วงเกิดจากสาเหตุอะไรก็จากการใช้ไม่เพียงพอจากความดันที่มันยังไม่เหมาะสมนะครับเป็นหลักเลยนะถ้าใช้เหมาะสมค่า AHI ต่ำกว่า5ใช้7ชั่วโมงตลอดเวลาแล้วเนี่ยแล้วยังเป็นก็ต้องไปตรวจกับหมอแล้วว่ามีโรคอย่างอื่นซ่อนอยู่ในร่างกายหรือเปล่านะครับเล่นกีฬาแล้วเจ็บข้อมือ TFCC คืออะไรไม่รู้จักเหมือนกันเนาะย่อมาจากอะไรควรพักกีฬานานแค่ไหนควรพักจนกระทั่งมันไม่เจ็บแล้วครับถึงค่อยไปเล่นเนาะ อาหารคาร์โบไฮเดรตสูงอยากเพิ่มน้ำหนักแต่ทานไม่ถึงคาร์โบไฮเดรตสูงก็มันสำปะหลังอะข้าวโอ๊ตข้าวอะไรเงี้ยคาร์โบไฮเดรตสูงอะกิน Fluoxetine ทำไมสภากาชาดไม่ให้บริจาคเลือดต้องไปถามสภากาชาดแล้วครับผมตอบไม่ได้เหมือนกันนะอดน้ำอาหารก่อนตรวจเลือดเพราะอะไรครับต้องอดจริงไหมทานอะไรบ้างมีคลิปไปแล้วครับลองไปฟังคลิปนั้นดูนะอืมนี่ผมจะเอาคลิปนี้มาทิ้งไว้ให้คุณก็ไปดูเอาเองแล้วกัน อยากสูงขึ้นต้องทำอะไรถึงดีที่สุดอายุ18ปีออกกำลังกายและนอนให้พอครับมีแค่นี้เลยนะครับถ่ายเป็นน้ำซาวข้าว2-3ครั้งอันนี้เป็นอหิวาตกโรคได้หรือเปล่านะตอนนี้ใช้ประกันแอดมิดไปแล้วอยากใช้ยาฆ่าเชื้อไป3กระปุกมันจะกลับมาเป็นไหมถ้ามันเป็นอหิวาตกโรคใช่หรือเปล่าเนี่ยก็ต้องเอาอุจจาระไปตรวจอะแต่ว่าถ้าอุจจาระคล้ายน้ำซาวข้าวก็เป็นหนึ่งในลักษณะของอหิวาตกโรคเหมือนกันนะครับจะใช่หรือเปล่าตอบไม่ได้เหมือนกันนะ แล้วที่สำคัญคือมันกลับมาเป็นอีกได้หรือเปล่าได้ครับถ้าเกิดว่าคุณไปเจอเชื้อโรคตัวนี้เข้าไปในร่างกายมันก็เป็นอีกได้ครับผู้ใหญ่บางคนทำไมเป็นหวัดบ่อยก็เพราะว่าเขาอ่อนแอครับมันไม่ได้แปลว่าเด็กจะต้องแข็งแรงกว่าผู้ใหญ่หรือเด็กจะต้องอ่อนแอกว่าผู้ใหญ่ผู้ใหญ่อ่อนแอก็มีนะครับเป็นประจำเดือนนอนลุกไม่ขึ้นปวดเวียนหัวมากกลัวมากเลยก็พักผ่อนเนาะมีนาฬิกายี่ห้อไหนเช็กว่าเรานอนหลับมีคุณภาพไหมมีหลายยี่ห้อครับที่ขายกันอยู่ในปัจจุบันที่เขาก็เคลมว่ามันสามารถทำแบบนั้นได้แต่สำหรับผมก็เชื่อได้นิดหน่อยเท่านั้นเองไม่ได้เชื่อแบบ100%นะครับ ไทฟีดมาเจอโดยบังเอิญตรวจติดตามก็ขอบคุณมากครับมิสซิสกุ้งนะครับมะเร็งไทรอยด์ก็เหมือนกับมะเร็งชนิดอื่นซึ่งเมื่อกี้ตอบไปแล้วนะครับว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นได้นะเรียนหมอ6ปีจำเป็นต้องเกรดดีมากไหมครับขึ้นอยู่กับคุณจะเรียนต่ออะไรครับถ้าเกิดเรียนต่อในสถานที่แบบหรูๆไฮโซอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นคณะเป็นภาควิชาที่คุณอยากจะเข้ามากๆแล้วคนมันแย่งกันเองก็ต้องเกรดดีถ้าเกรดไม่ดีคุณก็เข้าไม่ได้ครับ เบื้องต้นของมะเร็งช่องท้องมันไม่มีอาการเบื้องต้นของมะเร็งช่องท้องมันมีอาการเบื้องท้ายของมะเร็งช่องท้องคือเป็นไปเยอะแล้วเช่นเรามีปัญหาปวดท้องเป็นประจำแล้วมันไม่หายน้ำหนักลดนะครับโดยไม่ทราบสาเหตุไม่ได้คุมน้ำหนักแต่มันลดของมันเองเบื่ออาหารนะครับขับถ่ายผิดปกติอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีของพวกเนี้ยร่วมกันแต่ถ้ามันมีอาการแล้วแปลว่ามักจะเป็นเยอะแล้วครับความดันปอดสูงสามารถเปลี่ยนโดยการปลูกถ่ายปอดได้ไหมครับได้ครับแต่ที่ประเทศไทยอะนานๆมันทำสักเคสหนึ่ง2-3ปีมีสักเคสหนึ่งแล้วก็เป็นการปลูกถ่ายปอดที่ยากเสียด้วยนะครับอืม ที่นู่นขายบริการถูกกฎหมายไหมครับไม่ถูกครับที่อเมริกาก็ไม่ถูกกฎหมายเจ็บหน้าอกหลังผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าที่12ชั่วโมงเจ็บอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงเกิดจากอะไรอันนี้ตอบไม่ได้เหมือนกันครับต้องไปสอบถามหมอที่เขาตรวจรักษาดูมันอาจจะมีโรคแทรกซ้อนอย่างอื่นนะครับหลังหายโควิดแล้วอาการไอจะหายช้าที่สุดเพราะว่าโควิดมันไปทำลายของระบบทางเดินหายใจดังนั้นเนี่ยอะไรที่มันโดนทำลายมากที่สุดอันนั้นก็จะหายช้าที่สุดนะครับเห็นโพสต์คลินิกหนึ่งขึ้นฟีดบ่อยมากเกี่ยวกับคอร์สเพิ่มความสูงแบบนี้มันจริงหรือเปล่าครับ ก็อาจจะมีส่วนขึ้นอยู่กับเขาโฆษณาไว้ว่าอะไรอะถ้าเขาโฆษณาว่าคุณนอนหลับให้เพียงพอออกกำลังกายให้เหมาะสมทานอาหารให้สมดุลอันนี้ก็คือจริงแต่ถ้าโฆษณามากกว่านี้ก็ไม่ค่อยจริงเท่าไรนะครับ
ทาน ML แล้วแพ้ทำยังไงดีครับอยากทานก็ถ้าแพ้มันก็ทานไม่ได้ครับเนาะ NA มันดีหรือไม่ไปฟังคลิปผมครับผมเคยทำคลิปไปแล้วนะนี่ผมก็ทำคลิปพวกนี้ไปตั้งเยอะแล้วนี่ใช่ไหมเราต้องไปดูเอาเองใช่ไหมฮะอืมแปะให้ละลองไปดูเอาเอง Prebiotic จำเป็นต้องกินหรือเปล่าไม่ได้จำเป็นต้องกินครับมีแต่คุณอยากจะกินหรือไม่อยากกินนะโควิดยังมีโอกาสติดเชื้อไหมมีครับตอนนี้ยังมีคนตายจากโควิดอยู่เลยนะฮะไมเกรนรักษาให้หายขาดได้หรือเปล่าบางคนได้บางคนไม่ได้ครับคนที่เป็นมะเร็งเหมือนที่ว่าเลยช่วงพักหนึ่งอยู่ดีๆก็สุดก็จะมีแบบนั้นเหมือนกันนะฮะ โควิดสายพันธุ์ใหม่ทุกๆครั้งที่มีโควิดสายพันธุ์ใหม่ผมก็พูดไปทุกครั้งแหละหลังๆก็เลิกพูดไปแล้วครับเพราะว่ามันเหมือนเดิมหมดทุกอย่างไม่ว่าจะเปลี่ยนสายพันธุ์ไปแค่ไหนมันก็แพร่เร็วขึ้นเร็วกว่าเดิมมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรที่จะมาพูดนะครับแล้วก็การรักษาก็เหมือนเดิมเปียบเลยนะดูแลรักษาเหมือนเดิมเปียบเราจะพูดไปทำไมนะที่ทำงานเคยไปฉีด Stem Cell มาแล้วประมาณปีเป็นมะเร็งไขกระดูกมันเกี่ยวข้องกันหรือเปล่าอันนี้ตอบไม่ได้ครับอาจจะใช่หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้แต่ให้เดาอย่างงี้ไม่น่าจะเกี่ยวกันนะครับไวรัส B ทำให้เป็นมะเร็งตับจริงไหมจริงครับ กินเมทานอลทำไมฟอกไตแล้วยังตายอยู่ครับ เพราะว่าเมทานอลมันไม่ได้ทำลายแค่ไตครับมันทำลายทั้งระบบเลยนะครับลองไปฟังคลิปเรื่องเมทานอลที่ผมวิเคราะห์เคสพวกนั้นไปก็ได้นะฮะว่าทำไมถึงตายนะฮะเมทานอลมันมีปัญหาต่อพวกไมโตคอนเดรียเหมือนกันนะครับนักเพาะกายที่ใช้สเตียรอยด์บ่อยเสี่ยงมะเร็งจริงหรือเปล่ามันก็พอมีส่วนได้บ้างเพราะว่าเป็นการกระตุ้นให้มีการสร้างกล้ามเนื้อสร้างขนาดของร่างกายให้เยอะขึ้นยิ่งการสร้างขนาดมันเกิดขึ้นมากเท่าไหร่เนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะแบ่งตัวเยอะการแบ่งตัวแต่ละครั้งก็มีโอกาสเสี่ยงต่อการเกิดการผิดปกติเป็นมะเร็งได้นะ แอบเป็นเด็กเพื่อมาขอลูกโป่งอาจจะเป็นไปได้นะครับฉีดวัคซีนไฟเซอร์น้ำหนักลดลงไป18โลไม่เกี่ยวกับวัคซีนแล้วครับต้องเป็นอย่างอื่นแน่นอนนะต้องไปตรวจอย่างอื่นแล้วล่ะคนไข้มะเร็งระยะสุดท้ายให้เคมีบำบัดแล้วอยากมีลูกสามารถเก็บน้ำเชื้อได้ไหมก็ได้ครับแต่ว่าต้องเก็บตั้งแต่ก่อนให้เคมีบำบัดครับก่อนหน้านั้นก็ไม่ได้แพลตฟอร์มอื่นให้ติดตามก็จะมีแค่ TikTok กับยูทูบนี่แหละครับส่วนตัวเนี่ยไม่ได้รับคนที่แปลกหน้าแล้วก็หน้าแปลกนะครับ ไว้ดูวันพรุ่งนี้ตอนนี้ไปนอนก่อนนอนเลยครับทำไมหมอห้ามกินแป้งและข้าวไม่ได้ห้ามครับกินได้นะฮะถ้าคนที่ห้ามเนี่ยก็น่าจะไม่เข้าใจอะไรผิดหลายอย่างเช่นบางคนบอกว่าห้ามกินนะมันกินได้ครับแต่ต้องกินให้พอประมาณกินเยอะไปก็ไม่ดีกินน้อยไปก็ไม่ได้ครับคนเราถ้าไม่กินแป้งเลยตลอดชีวิตคุณมีปัญหาแน่ๆนะ กิน Levothyroxine บริจาคเลือดไม่ได้มีผลอะไรกับผู้บริจาคครับผมส่วนใหญ่ไม่มีปัญหาอะไรนะแต่ว่าเขาก็คงกลัวมั้งครับว่ายาพวกนี้มันสามารถที่จะมีอยู่ในเลือดได้เราบริจาคไปปุ๊บไอ้คนได้ฮอร์โมนตรงนี้ไปมันก็อาจจะมีอาการผิดปกติได้เพราะว่าฮอร์โมนพวกนี้เขาให้กินในคนที่มีฮอร์โมนไทรอยด์ต่ำถ้าเกิดฮอร์โมนไทรอยด์คุณปกติคุณได้เสริมเข้าไปก็จะมีอาการใจสั่นหัวใจเต้นผิดปกติต่างๆได้เนาะ ข้อมูลสุขภาพถามเอไอเชื่อถือได้ไหมครับได้แค่บางอย่างคุณต้องไปเช็คอีกรอบหนึ่งนะครับขอบคุณคุณลักษณ์นะครับที่สนับสนุนมาแล้วก็คุณลักษณ์ก็อยากจะได้ลูกโป่งเหมือนกับคนอื่นๆอีกเช่นกันนี่เรารู้นะอยากได้ลูกโป่งเราก็เอาลูกโป่งให้ไปอาหารดัดแปลงพันธุกรรมของคนที่ทานเป็นอันตรายไหมไม่ได้อันตรายอะไรครับการเล่นเทสก่อนเจาะอาร์ทิโลบัตแกที่เรดิโอเทอร์มีควรจำเป็นหรือเปล่าเดี๋ยวนี้ไม่ได้จำเป็นแล้วครับ โรคอะไรที่ไม่มีอัลนาไม่ได้เป็นโรคครับแต่มันเป็น anatomical variance ที่บางคนไม่มีอัลนาทำดีสำหรับผมเนี่ยไม่ได้มีประโยชน์ในการทำอีกต่อไปแล้วแต่คุณอยากจะทำก็ได้ครับอืมนี่อะไรมะเร็งอะไรที่เป็นเยอะสุดในตอนนี้ก็มะเร็งเต้านมเนาะถ้าผู้ชายก็พวกมะเร็งต่อมลูกหมากอะไรเงี้ยดื่มน้ำอัดลมที่ใช้สารให้ความหวานแทนน้ำตาลทุกวันอันตรายไหมครับอันตรายครับ ผมเคยพูดเรื่องนี้ไปแล้วนะว่าสารให้ข้าวหวานมันอันตรายยังไงได้บ้างนะครับถ้าเราทานไม่มากก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าเราทานเป็นประจำอันนี้ก็มีปัญหาได้แต่ส่วนจะมีปัญหาเมื่อไหร่ตอบไม่ได้ครับ
เคยพูดเรื่องการดื่มนมวัวหรือยังพูดไปแล้วครับล้างจมูกด้วยน้ำเกลือได้บ่อยแค่ไหนครับวันละ200-300ครั้งครับไม่มีอันตรายอะไรเลยนะถ้าน้ำเกลือที่คุณใช้มันสะอาดนะโพรงจมูกคดและคัดจมูกตลอดเวลาทำยังไงดีถ้ารำคาญสามารถไปผ่าตัดแก้ไขได้ครับคิดยังไงกับการระเบิดหมู่โดยใช้เพจเจอร์ที่เลบานอนชาวยิวฉลาดมากก็คิดว่ามันเป็นกลวิธีอย่างหนึ่งนะครับ ไขมันสูงจากพันธุกรรมเกิดขึ้นได้อย่างไร ก็มันต้องเป็นยีนที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการเผาผลาญไขมันมันผิดปกติสักตัวแล้วถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาตรงนั้นก็จะเกิดไขมันสูงขึ้นมาในร่างกายนะคนที่รู้จักเป็นมะเร็งผิวหนังที่ช่องคลอดรักษาสักปีแล้วก็เสียน่าสงสารมากก็จริงครับน่าสงสารจริงๆเนาะทานข้าววันละ2 มื้อแต่มื้อสุดท้ายทานตอน5 โมงสักพักอาหารไม่ค่อยย่อยชอบอาเจียนเกิดจากอะไรก็มันไม่ค่อยย่อยคุณต้องเคี้ยวให้ละเอียดเนาะเคี้ยวให้ละเอียดเสร็จแล้วก็ไปเดินย่อยสิครับเนาะ ลูกสาวอายุ19แน่นหน้าอกหายใจลำบากไม่เคยมีโรคประจำตัวควรหาหมอสาขาไหนหมอทั่วไปก่อนเลยครับแล้วถ้าเกิดเขาตรวจแล้วไม่เจออะไรก็จิตแพทย์ด้วยครับเพราะบางคนเป็น panic ก็จะมีอาการแบบนั้นขึ้นมานะกระเพาะทะลุรักษาหายไหมครับหายครับทานโสมแดงตุ๋นฤดูฝนตั้งแต่6 ขวบนะฮะก็ช่วยให้ร่างกายอบอุ่นไม่หนาวมากก็ถ้ากินแล้วสบายดีก็กินต่อนะครับมะเร็งมีโอกาสที่จะติดคนดูแลไม่มีครับมะเร็งไม่สามารถติดคนดูแลได้ครับ แฟนคลอดมา2 เดือนยังมีเลือดคล้ายประจำเดือนอันนี้ต้องกลับไปตรวจแล้วครับมันน่าจะมีความผิดปกติแล้วนั่นและอันตรายมากด้วยนะว่าบางทีคือมะเร็งของรกนะครับคือมันจะทำให้เลือดออกไม่หยุดนะออกมาเรื่อยๆอันนี้พวกนี้เราจะเรียกว่า Hydatidiform mole นะครับแล้วเกิดมันเป็นการกลายเป็นมะเร็งของจริงก็คือ Choriocarcinoma เนี่ยเป็นมะเร็งที่อันตรายมากๆเลยนะต้องรีบไปตรวจนะอย่าบอกว่าเฮ้ยรอไปอาทิตย์หน้าเดี๋ยวมันหายเองไม่ได้ต้องพาไปตรวจเดี๋ยวนี้นะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปคิดว่าเฮ้ยมันอาจจะเป็นฮอร์โมนไหมรอดูไปสักพักก็เดี๋ยวดีขึ้นไม่ได้ครับต้องรีบพาไปตรวจเลยนำคลิปเก่ามาโพสต์ซ้ำก็ดีบางคนไม่รู้วิธีค้นก็เดี๋ยวดูก่อนเนาะหัวเข่าฝืดขณะงอเข่าควรทานซัปลิเมนต์อะไรไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับซัปลิเมนต์ไม่มีตัวไหนช่วยนะครับพวกนั้นต้องไปออกกำลังกายครับสร้างกล้ามเนื้อ Quadriceps นะครับเรื่อยๆก็จะดีเป็นมะเร็งไม่รักษาปล่อยไว้เฉยๆจะเป็นอย่างไรครับก็เสียชีวิตครับ มะเร็งที่เกิดกับคุณอ๋องอัครพันธ์เบื้องต้นจะมีอาการยังไงครับทำคลิปไปแล้วครับวันนี้ลองไปดูในนั้นดูแม่เป็นเส้นเลือดสมองตีบมีเสมหะเยอะมากต้องทำยังไงเสมหะถึงจะลดลงต้องไอมันออกมาให้หมดทุกครั้งที่มีครับเพราะยิ่งเสมหะอยู่นานมันจะยิ่งสร้างเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับอืมไตรกลีเซอไรด์สูงค่าตับสูงเนี่ยมีไขมันพอกตับควรรักษาควรนะครับควรจะให้ยาลดไขมันมันลงมาให้ได้ถ้าเกิดว่าคุณมีตัวอ้วนด้วยก็ต้องรีบลดน้ำหนักลงมานะฮะถ้ากินเหล้าแอลกอฮอล์ทุกชนิดก็ต้องหยุดให้หมดเลยนะฮะ พี่ชายเคยเป็นนิ่วฉี่ไม่ออกตอนประมาณ7 ขวบรักษาแล้วแต่ไม่แน่ใจให้ยาผ่าตัดตอนอายุ40ไปตรวจไตเมื่อฝ่อเกี่ยวกับนิ่วตอนวัยเด็กหรือเปล่าอาจจะนะครับแต่ไม่ได้จำเป็นครับอืมไขมันพอกตับหายได้ไหมหายได้ครับผมเคยทำคลิปไปแล้วครับให้ไปฟังคลิปเรื่องไขมันพอกตับดูเนาะต้องผ่าตัดตับอาจจะต้องมีการให้เลือดที่เรารับมาจะมีผลต่อร่างกายไหมเช่นโรคต่างๆของคนที่บริจาคมามีได้ครับแต่เดี๋ยวนี้โอกาสที่จะเกิดขึ้นมันก็น้อยเพราะมันมีการสกรีนเลือดได้ดีมากกว่าสมัยก่อนเยอะนะครับ CoQ10 ไม่สามารถบำรุงหัวใจได้ครับขายสมุนไพรชอบทำการตลาดใส่ร้ายยาแผนปัจจุบันใช่ครับก็จะชอบโฆษณาแบบนั้นแต่ยาตัวเองไม่ได้ผลอะไรเลยนะบางทีก็ทำให้แย่ซะด้วยซ้ำไป Melatonin ผมเคยทำคลิปไปแล้วให้ไปฟังดูความดันต่ำผมเคยทำคลิปไปแล้วให้ฟังดูเหมือนกันนะครับผ่านิ่งในถุงน้ำดีแล้วสามารถกินอาหารมันได้อีกไหมครับกินได้ครับแต่บางคนก็จะปวดท้องเสียคลื่นไส้อาเจียนนะครับเนี่ยมันก็จะมีปัญหาแบบนี้นะบางคนก็ลองดูแล้วกันว่ามีปัญหาอะไรบ้าง อืมมะเร็งกระเพาะอาหารบางคนตัดกระเพาะออกมาบางส่วนบางคนตัดออกทั้งหมดก็ขึ้นอยู่กับมะเร็งมันกินไปไกลแค่ไหนครับถ้าเกิดกินเยอะก็ต้องตัดเยอะนะครับกินน้อยก็ต้องตัดน้อยบางทีมันกินเยอะเกินไปก็ตัดออกไม่ได้เพราะว่ามันจะเสียชีวิตได้ถ้าตัดออกหมดนะครับวูบวาบในวัยทองเกิดขึ้นยาวนานเป็นปีได้ไหมครับได้ครับแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ถึงปีนะปีหนึ่งอย่างมากนะถ้านานกว่านั้นก็ไปรักษาดีกว่านะครับแวะมาทักทายว่ายังฟังไลฟ์อยู่ก็ไม่เป็นไรครับฟังเดี๋ยวผมก็จะไปแล้วแหละเนี่ยมัน2 ชั่วโมงแล้วนะ2 ชั่วโมงเราก็ไลฟ์มาครบเรียบร้อยแล้วนะครับ
อืมคลิปอะไรต่างๆที่ผมเคยทำไปในอดีตก็ลองกลับไปฟังดูนะครับเพราะว่าหลายครั้งก็พูดไปหมดแล้วแหละในเรื่องที่เราสงสัยอะไรก็พิมพ์คีย์เวิร์ดในเรื่องนั้นนะครับเช่นหัวใจเต้นผิดปกติหัวใจเต้นเป็น PVC เป็นโรคไวรัสตับอักเสบบีการอ่านผลไขมันทุกอย่างมีหมดแล้วอะลองโพสต์ไปแล้วก็หาชื่อผมนะความดันต่ำอะไรก็มีหมดแล้วนะโรซี่ไม่อยู่นะครับเขาไปอยู่ข้างนอกตอนนี้นะอืม Melatonin ผมก็พูดไปแล้วครับให้ไปฟังคลิปนั้นดูนะครับโพสต์ถามมา2ครั้งก็ไม่ได้ทำให้ผมตอบได้หรอกครับนะต้องไปฟังคลิปดูคลิปเรามีเรียบร้อยแล้วนะครับอืมหัวใจเต้นเร็วมาก100ครั้งตลอดอันตรายไหมครับอันตรายได้ครับก็ต้องลองไปปรึกษาหมอเขาดูว่าตกลงคุณเป็นอะไรถ้าไม่ใช่ไทรอยด์แล้วมันเป็นอะไรกันแน่นะก็ต้องไปหาเหตุผลเหมือนกันนะครับเพิ่งเข้ามาจะไปแล้วใช่ครับตอนนี้ปกติเราก็ไม่ค่อยได้อยู่ดึกๆที่เมืองไทยเนาะ ทานฮอร์โมนไทรอยด์ทุกวันในอนาคตไม่มีความเสี่ยงเป็นอะไรหรอกครับนะยกเว้นถ้าคุณกินเยอะจนเกินไปกินเกินขนาดไอ้เนี่ยมีแน่ๆฮอร์โมนไทรอยด์ปกติแต่เราอ้วนอยากเพิ่มฮอร์โมนไทรอยด์เพื่อให้ร่างกายเผาผลาญได้มากขึ้นได้หรือไม่ครับได้ครับแต่ก็มีผลเสียเช่นกันผมเคยทำคลิปเรื่องนี้ไปแล้วนะครับเช่นคนที่ใช้ T3 T4 หรือ Clenbuterol ในการเผาผลาญไขมันนะฮะในพวกที่เล่นกล้ามก็มีข้อเสียคุณก็ลองไปฟังดูแล้วกันว่าข้อเสียนั้นจะคุ้มกับที่คุณจะลงทุนหรือเปล่าถ้าคุ้มก็ใช้ไปครับ วิตามินดีไม่ได้ช่วยด้านไหนเป็นพิเศษหรอกครับถ้าเกิดคุณไม่ขาดมันกินเข้าไปเสริมก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยแต่ถ้าเกิดคุณขาดวิตามินดีแล้วไม่ได้กินเสริมก็จะมีปัญหาเรื่องของกระดูกนะครับเป็นหลักเลยเรื่องของกระดูกเรื่องของฮอร์โมนต่างๆแล้วก็เรื่องของภูมิต้านทานด้วยนะ Rhodiola rosea ช่วยเรื่อง Stamina ได้จริงไหมครับสำหรับผมไม่จริงครับแต่อยากจะลองดูก็ได้ครับว่ามันจะได้ผลสำหรับคุณหรือเปล่าถ้ากินปุ๊บได้ผลก็กินต่อถ้าไม่ได้ผลก็จะได้รู้ว่าโดนหลอกแล้วนะครับให้โยนทิ้งไปนะครับอืม ขอบคุณชนๆนะครับที่ส่งไอศกรีมมาให้ด้วยนะฮะโอเควันนี้ผมจะไลฟ์ประมาณเท่านี้พอแล้วดีกว่าเนาะก่อนไปเราจะให้แสงนี้ไว้นะครับแล้วก็ให้หัวใจเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนที่มีโรคหัวใจแล้วก็มีโรคมะเร็งไม่ว่าจะเป็นซะเองหรือว่ากำลังดูแลผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งอยู่นะครับมันถือว่าน่าจะต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ตอบคำถามสุดท้ายก็ให้คุณ T4D King แล้วกันเป็นมะเร็งปอดหลังผ่าตัดผลลัพธ์มาหมอแจ้งว่าเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองระยะที่2สามารถรักษาให้หายขาดได้หรือเปล่าอาจจะแค่อาจจะเฉยๆนั้นต้องถามคุณหมอที่เขารักษาแล้วว่ามะเร็งต่อมน้ำเหลืองที่คุณเป็นเนี่ยหายขาดได้หรือไม่โดยทั่วไปถ้าระยะที่2มีโอกาสหายขาดได้ครับแต่ต้องแน่ใจว่ามันใช่เป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองนะไม่ใช่มะเร็งปอดลามมาต่อมน้ำเหลืองนะถ้ามะเร็งปอดลามมาต่อมน้ำเหลืองบอกเลยครับไม่หายขาดนะ แต่ถ้าเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองจริงๆมีโอกาสหายขาดได้ต้องลองถามหมอที่เขารักษาดูนะครับโอเควันนี้เราก็เท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวคราวหน้าเราก็มาใหม่นะครับวันนี้ก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะครับแล้วก็นี่แหละดูแลตัวเองดีๆแล้วกันนะครับจะได้อยู่แข็งแรงไปเรื่อยๆนะครับอืมวันนี้เท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ